오늘 누가복음 15장 말씀 ครับ 읽겠습니다. เดี๋ยวเราจะดูในพระคัมภีร์ในลูกาบทที่15นะครับ 11절 말씀부터 읽겠습니다. จะดูตั้งแต่ข้อที่11นะครับ 일단은 11절부터 20절까지만 먼저 읽겠습니다. ข้อที่11จนถึงข้อที่20ก่อนนะครับ พระองค์ตรัสว่าชายคนหนึ่งมีบุตร2 คนบุตรคนเล็กพูดกับบิดาว่าบิดาเจ้าข้าขอทรัพย์ที่ตกเป็นส่วนของข้าพเจ้าเถิดบิดาจึงแบ่งสมบัติให้แก่บุตรทั้งสองต่อมาไม่กี่วันบุตรคนเล็กนั้นก็รวบรวมทรัพย์ทั้งหมดแล้วไปเมืองไกลและได้ผลาญทรัพย์ของตนที่นั่นด้วยการเป็นนักเลงเมื่อใช้ทรัพย์หมดแล้วก็เกิดกันดารยิ่งนักทั่วเมืองนั้นเขาจึงขัดสนเขาไปอาศัยอยู่กับชาวเมืองนั้นคนหนึ่งและคนนั้นก็ใช้เขาไปเลี้ยงหมูที่ทุ่งนาเขาใคร่จะได้อิ่มท้องด้วยฝักถั่วที่หมูกินนั้นแต่ไม่มีใครให้อะไรเขากินเมื่อเขารู้สำนึกตัวแล้วจึงพูดว่าลูกจ้างของบิดาเรามีมากยังมีอาหารกินอิ่มและเหลืออีกส่วนเราจะมาตายเสียที่นี่เพราะอดอาหารจำเราจะลุกขึ้นไปหาบิดาเราและพูดกับท่านว่าบิดาเจ้าข้าข้าพเจ้าได้ผิดต่อสวรรค์และผิดต่อท่านด้วยข้าพเจ้าไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นลูกของท่านต่อไปขอท่านให้ข้าพเจ้าเป็นเหมือนลูกจ้างของท่านคนหนึ่งเถิดแล้วเขาก็ลุกขึ้นไปหาบิดาของตนแต่เมื่อเขายังอยู่แต่ไกลบิดาแลเห็นเขาก็มีความเมตตาและจึงวิ่งออกไปกอดคอจุบเขา 자, 어떤 사람에게 두 아들이 있었던 거죠? ในนี้จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่มีลูก2 คน 둘째 아들이 어느 날 아버지에게 말했습니다. วันหนึ่งลูกคนเล็กก็บอกกับพ่อว่า 아버지가 언제 돌아가실지는 모르겠지만 ผมไม่รู้ว่าพ่อจะเสียชีวิตเมื่อไหร่ 아버지가 나한테 넘겨줄 유산이 있는데 แต่พ่อเนี่ยมีมรดกที่จะสืบทอดให้ผมนี่นะ 그걸 먼저 주면 안 แต่ 되겠습니까? พ่อช่วยยกมรดกนั้นให้ผมก่อนได้ไหมครับ 아버지는 좀 기분 나쁘죠. คุณพ่อได้ยินอย่างนั้นก็คงจะอารมณ์เสียครับ 아직 돌아가시지 않았는데 ยังไม่ทันได้เสียชีวิตเลย 재산을 달라고 하니까 แต่ก็ขอมรดกแล้ว 아버지 빨리 죽으라는 얘기밖에 안 되는데 ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการบอกว่าพ่อรีบตายเร็วๆเลย 아버지는 좀 기분 나쁘지만 ถึงแม้พ่อจะรู้สึกอารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่ 아들이 계속 재촉을 하니까요. แต่เมื่อลูกขอเรื่อย 또 그 재산 갖다가 뭐 할 건데 ๆเมื่อพ่อถามว่าเธอจะเอาทรัพย์สมบัตินี้ไปทำอะไร 아니 큰 도시에 가서 사업을 하려고 해요. ผมก็อยากจะไปทำธุรกิจในเมืองใหญ่ๆครับ 야 사업하는 게 이게 쉬운 줄 알아? เธอคิดว่าการทำธุรกิจมันง่ายหรือไง 아무나 사업 안 할 줄 알아? คิดว่าทำได้ทุกคนเหรอ 아버지 내가 어린 아이입니까? พ่อครับผมไม่ได้เป็นเด็กแล้ว 다들 다 컸어요. ผมโตขนาดนี้ 아니 사업을 못하면은 뭐 장사라도 하면 될 거 아니에요. ผมทำธุรกิจไม่ได้ผมก็ไปทำการค้าขายได้ 장사도 하는 거 쉬운 줄 알아? ทำการค้าขายก็คิดว่าง่ายเหรอ 그러니까 이 둘째 아들은 자기 생각만 믿고 아버지 집을 떠나고 싶었던 거죠. คือลูกคนเล็กคนนี้เนี่ยเขาก็มีความคิดอยากจะไปจากบ้านของพ่อนะครับ 하여튼 아버지는 기분이 나쁘지만 군 아들이พ่อ 원하는 대로 해줬어요. คุณพ่อก็ไม่ได้รู้สึกดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็ให้ตามที่ลูกต้องการ 큰 도시에 가서 살다가 보니까 พอไปอยู่ในเมืองใหญ่ 너무 좋은 거예요. ก็ดีมากๆเลยครับ 아 오늘은 술 한 잔 마시고 내일부터 일하자. วันนี้ดื่มเหล้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำงานแล้วกัน 술 먹고 놀다가 보니까 พอเที่ยวเล่นดื่มเหล้า 일하기가 싫어요. มันก็จะรู้สึกขี้เกียจไม่อยากไปทำงาน 일주일, 2주일 매일 술 먹고 노르니까 ก็ไปดื่มเที่ยวเล่นทุกวัน1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ผ่านไป 재밌는 거예요. รู้สึกสนุกดี 그래서 그 아버지 재산을 다 탕진을 해버린 거예요. จึงได้
เริ่มผลาญเงินที่พ่อให้มาไปเรื่อยๆครับ 결국 다 써버리고 จนหมด 아버지 집으로 다시 돌아갈 거 생각하니까 แล้วพอคิดว่าจะต้องกลับไปหาพ่อ 아버지 앞에 큰 소리치고 집을 나왔는데 ก็นึกถึงตัวเองที่เคยพูดคุยโม้กับพ่อไว้เยอะ 돈을 다 쓰고 집으로 돌아가면 아버지가 자기를 미워할 것 같은 แล้ว 거예요. ถ้ากลับไปในสภาพแบบนี้ผลาญเงินหมดเนี่ยพ่อคงจะเกลียดเรามากแน่ 야, 아버지가 나를 쫓아내지는 않을겠나. พ่อจะไล่เราไหม 아, 두려운 거예요. ก็รู้สึกกลัวครับ 아예 안 되겠다. 이제는 돼지라도 키우는 데 가서 좀 돈을 벌어가지고 좋은 옷이라도 입고 가야 되겠다. โอ้ยไม่ได้แล้วไปเลี้ยงหมูก็ได้แล้วก็อย่างน้อยก็หาเงินมาใส่เสื้อดีๆกลับบ้านสักหน่อย 근데 진짜 돼지 키우는 것도 쉽지 않은 แต่ 거예요. การเลี้ยงหมูก็ไม่ได้ง่าย 하루 종일 일을 하는데 ทำงานทั้งวัน 똥 냄새도 나고요. มีกลิ่นอุจจาระ 그래도 참고 일을 했는데 แต่ก็ยังอดทนทำงาน 집에 좋은 옷을 입고 갈 만큼 돈을 못 버는 거예요. เขาก็ยังไม่มีเงินที่จะกลับบ้านจะมีเสื้อผ้าดีๆใส่ 그래도 아버지한테 선물이라도 사갖고 가야 되는데 อย่างน้อยถ้าจะกลับบ้านก็น่าจะต้องซื้อของขวัญซื้ออะไรไปฝากพ่อบ้าง 그렇게 돈을 벌기가 쉽지 않아요. แต่มันก็ไม่ง่ายที่จะหาเงินได้ขนาดนั้น 자기 혼자 먹고 사는 것도 힘든 거죠. แค่ตัวเองจะอยู่กินรอดในแต่ละวันเนี่ยก็ยากมากเลย 야, 저 돼지는 저렇게 하루 먹고 하루 종일 자는데 โอ้โหดูหมูพวกนี้สิมันกินนอนทั้งวันเลย 나는 이게 뭐야? แต่เราเนี่ยมันคืออะไร 돼지보다도 못하네. โหสู้หมูยังไม่ได้เลย 야, 이렇게 살다가는 내가 굶어 โอ้ 죽겠구나. ถ้าใช้ชีวิตไปแบบนี้เรื่อยๆ เราต้องอดตายแน่ๆเลย 두려운 마음이 들어가지고. ก็มีใจที่รู้สึกกลัวครับ 야, 아버지 집에 돌아가면 โอ้ถ้าหากว่ากลับไปที่บ้านของพ่ 내가 อ 이렇게 고생 안 할 텐데 เราก็คงไม่ต้องลำบากแบบนี้ 아버지 집에 돌아가야 되겠다. อ๋อกลับไปที่บ้านของพ่อดีกว่า 그리고 아버지 집에 이제 진짜 돌아가 보니까 แล้วก็กลับไปที่บ้านของพ่อ 아버지가 자기를 위해서 소를 잡고 멋있는 옷도 준비하고 가락지도 준비하고 พอกลับไปแล้วคุณพ่อก็ต้อนรับแล้วก็เตรียมทั้งเสื้อผ้าดีๆ ทั้งแหวนทั้งบัวค่าเลี้ยง 너무 좋아가지고 막 동네에 많은 사람들을 불러가지고 같이 춤을 추고 노래를 부르고 너무 기뻐하는 거예요. คุณพ่อดีใจมากเรียกคนในหมู่บ้านกันออกมา แล้วก็เต้นรำร้องเพลงจัดงานเลี้ยงครับ 근데 큰아들이 밖에 나갔다가 ปรากฏว่าลูกชายคนโตกลับมาจากข้างนอก 가까이 집에 오니까 막 노래 소리가 나고 잔치 소리가 나고 눈의 집에 지금 잔치를 하는 거지? พอมาถึงบ้านเนี่ยก็ได้ยินเสียงเพลง เสียงร้องเพลงเสียงเต้นอะไรเยอะแยะมากมายเลย 사람들에게 물어봤어요. ก็ถามกับคน 아니 무슨 집에 눈의 집에 잔치 하는 거냐고. นี่เสียงอะไรครับ ใครจัดงานเลี้ยงอยู่ตรงไหน 당신 집에서 그래요. อ๋อบ้านคุณไง 우리 집 잔치할 일이 없는데. บ้านผมเขาจัดงานอะไรกันน่ะ 형은 몰랐어요? เอ้าไม่รู้หรอกครับ 아니 동생이 돌아왔잖아요. ก็เนี่ยน้องชายกลับมาไง 동생이 돌아왔다가 아버지가 잔치를 벌이는 거예요. พอน้องชายกลับมาพ่อก็เลยจัดงานเลี้ยงดีใจ 형이 화가 났어요. พี่ชายก็โมโหมาก 나는 이렇게 아버지를 위해서 매일 일을 하고 아버지 명령 어긴 적도 없는데 나한테는 염소 새끼 한 마리 안 잡아주던데. โอ้อะไรเนี่ยเราอยู่กับพ่อทำงานเพื่อพ่อทำงานหนักทุกวัน พ่อยังไม่ให้แม้กระทั่งลูกแพะสักตัวเลย 근데 동생이 들어왔다고 송아지를 잡아? แต่ดูสิน้องกลับมาแบบเนี้ยก็ยังฆ่าวัวตัวหนึ่งเลี้ยงเหรอ 아니 저 동생 저놈은 아버지 재산을 다 갖다가 탕진한 놈인데 ดูไอ้น้องคนนั้นสิมันเอาเงินเอามรดกของพ่อไปผลาญจนหมด 저런 놈이 돌아왔다고 송아지를 잡다니. แล้วกลับมาสภาพแบบเนี้ยยังจะจับวัวเลี้ยงอีก 이 형이 너무 화가 났는 โอ้ 거예요. พี่นี่รู้สึกโมโหมากเลยครับ 아버지한테 막 달려가가지고 วิ่งไปหาพ่อ 아버지 이럴 수가 พ่อ 있어요? ครับทำอย่างนี้ได้ยังไง 나한테는 뭐 염소 새끼 한 마리 안 잡아주던데 ที่กับผมเนี่ยแพ้สักตัวก็ไม่มี 저 거지 같은 놈이 돌아왔다고. แต่ดูมันสิมันกลับมาในสภาพขอทานเงี้ย 아니 그
그 자식을 위해서는 소를 잡았어요. แล้วพ่อก็จับวัวเลี้ยงอย่างนี้ 너무 이제 화가 났던 ก็รู้ 거죠. สึกโมโหมากเลยครับ 자, 이 성경을 여기에 이렇게 기록해 놨는데요. พระคัมภีร์บันทึกบอกไว้แบบนี้ 우리가 읽었던 오늘 얘기가 이런 얘기를 여기 성경에 기록했어요. ซึ่งเรื่องที่เราได้อ่านในวันนี้คือเรื่องราวแบบนี้นะครับ 자, 오늘 제가 좀 얘기하고 싶은 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้คือเรื่องอะไร 이 둘째 아들은요. อยากจะพูดถึงเรื่องลูกคนที่สองคนนี้นะครับ 아버지 집을 떠나기 전에 마음, จิตใจของเขาก่อนที่เขาออกจากบ้านของพ่อ 떠날 때 마음, คือจิตใจตอนออกจากบ้านนะครับ 그때 마음은 막 자신만만했어요. ตอนนั้นจิตใจของเขานี่มีความมั่นใจมาก 내가 사업을 하든 장사를 하든 ฉันจะไปทำธุรกิจหรือจะทำการค้าขาย 내가 망하겠나? เดี๋ยวก็สำเร็จเดี๋ยวไม่มีล้มเหลวหรอก 모든 걸 잘할 것 같은 생각을 믿었던 คือ 거예요. มีความคิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีเดี๋ยวมันก็ทำได้ 근데 막상 세상을 แต่ 살아보니까 พอลองใช้ชีวิตในสังคมนี้ดู 자기 마음대로 안 되는 거예요. มันไม่เป็นดั่งใจครับ 아, 내가 오늘 술을 그만 먹어야지. วันนี้ฉันจะไม่ดื่มเหล้า 내가 แล้ว 이래서는 안 되지. วันนี้ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นแล้ว 술을 끊고 싶은데 ก็อยากเลิกอยากหยุดนะครับ 이것도 안 끊어지는 แต่มัน 거예요. ยากครับมันหยุดยาก 야, 이제 돼지라도 키우면 돈을 좀 벌겠지. ตอนไปเลี้ยงหมูก็คิดว่าถ้าเลี้ยงหมูสักหน่อยเดี๋ยวก็คงเก็บเงินได้ 그것도 못 하겠는 แต่ 거예요. เก็บเงินไม่ได้เลยครับ 집을 나갈 때는 ตอนที่ออกจากบ้าน 큰 소리 치고 나갔는데 ตอนนั้นออกจากบ้านโดยคุยโม้ไว้ใหญ่เลย 아버지 집에 돌아올 때는 แต่เมื่อกลับมาที่บ้านครับ 거의 굶어 죽을 상황에 돌아왔기 กลับมาใน 때문에 สภาพที่หิวโซมอดจะตายอยู่แล้ว 거지 같은 모습으로 돌아왔는 คื 거예요. อกลับมาที่บ้านในสภาพดูเหมือนขอทานมาก 아니, 집을 나갈 때는 그래도 큰 소리 치고 옷도 좋은 옷을 입고 갔는데 โอ้โห 나갔는데 ตอนออกจากบ้านอย่างน้อยก็ยังได้ใส่เสื้อดีๆหรูๆปะออกเดินทาง 집 다시 돌아올 때는 거지 같은 옷을 입고 แต่ตอนกลับมาสภาพที่เสื้อผ้าเหมือน 거의 ขอทาน 굶어 죽기 직전에 그 아들이 되어 있는 거예요. แล้วอยู่ในสภาพที่จะอดตายอยู่แล้ว 자, 저 오늘 지금 무슨 얘기하고 있느냐? ที่ผมกำลังพูดในตอนนี้คือเรื่องอะ 이 ไร 둘째 아들은요. ลูกคนเล็กคนนี้ 아버지 집에 떠날 때 마음하고 돌아올 때 마음이 전혀 다른 거예요. ใจของเขาก่อนจะออกจากบ้านกับใจตอนกลับมาที่บ้านเนี่ยมันต่างกันมากๆครับ 근데 큰 아들은 ลูกคนโต 하나 변한 게 없어요. ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย 아버지 명령을 잘 따라서 사는 것 같은데 ดูเหมือนจะตามคำสั่งของพ่อแล้วทำงาน 큰 아들은 여전히 옛날하고 똑같은 거예요. แต่ลูกคนโตเนี่ยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเหมือนแต่ก่อนเลย 자, 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 어떤 사람들은 세월이 지나면 คนบางคนเมื่อเวลาผ่านไป 근데 좀 변하는데요. ก็มีเปลี่ยน 어떤 사람들은요. บางคน 10년이 지나도 20년이 ผ่านไป 지나도 10 ปี 20 ปี 30년이 지나도 หรือจะ30 ปี 하나도 안 변하는 사람이 있어요. ก็ไม่เปลี่ยนเลยครับ 오늘 여러분은 이제 뭘 생각을 먼저 해야 되냐면 วันนี้เราจะต้องคิดอะไรกันก่อน 여러분은 큰 아들인가 둘째 아들인가? เราจะต้องมาคิดดูก่อนว่าเราเหมือนลูกคนแรกหรือคนที่สอง 큰 아들은 여전히 아버지한테 원망, 불평이 가득한 거예요. ลูกคนโตเนี่ยยังคงมีคำบ่นมีความไม่พอใจ มีความโกรธมีอะไรอย่างนี้เต็มเหมือนเดิม 물론 작은 아들도 집 나갈 때는 아빠에 대한 불평, 원망이 있었는데 ลูกคนเล็กก็เคยมีใจที่บ่นพ่อไม่พอใจพ่อก่อนจะออกจากบ้าน 자신만만한 마음도 มีความมั่น 많았는데 ใจอยู่เยอะด้วย 난 똑똑해. ฉันฉลาด 난 형보다 나. ฉันดีกว่าพี่ 자신만만한 마음이 있었는데 มันก็มีความมั่นใจอยู่เยอะครับ 이제 많은 고생을 하고 난 후에는 แต่หลังจากที่ลูกคนเล็กไปเจอความลำบากมาเยอะแยะเลย 전혀 다른 사람이 되는 거라. กลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยครับ 야, 좀 신기하다. โอ้มันแปลกมาก 자, 오늘 우리는 여러분의 삶은
누구의 모습과 같아요? ชีวิตของพวกเรานั้นเหมือนใครรู้ไหมครับ 큰 아들입니까? 작은 아들입니까? เหมือนลูกคนโตหรือลูกคนเล็กครับ 여기서 큰 아들이 어떤 얘기를 ใน 강조했느냐면 นี้จะเห็นลูกคนโตเขาพูดเน้นบอก 29절에요. ในข้อที่ 29 ว่า 아버지를 섬겨 명을 어김이 없거늘 그랬어요. บอกว่าข้าพเจ้าได้ปฏิบัติท่านกี่ปีมาแล้วมิได้ละเมิดคำบัญชาของท่านสักข้อหนึ่ง 이렇게 내가 아버지를 섬겼으니까 ผมเนี่ยรับใช้ปฏิบัติทำงานเพื่อพ่อมาขนาดนี้ 아버지가 날 사랑할 거야. เพราะฉะนั้นพ่อก็ต้องรัก 내가 เรา 이렇게 하나님을 섬겼으니까 하나님이 나를 복을 줄 거야. เราปฏิบัติพระเจ้าแบบนี้หรือรับใช้พระเจ้าแบบนี้เราก็จะคิดว่าพระเจ้าก็ต้องอวยพรเรา 그런 사람들은 ถ้าคิดแบบนี้นะครั 염소 บ 새끼 하나도 못 먹어요. เราก็จะไม่ได้แม้แต่ลูกแพ้ตัวนี้ 이건 진짜 복을 받을 것 같은 사람인데 ก็ดูเหมือนว่าน่าจะต้องได้รับพร 이 사람은 복을 하나도 못 받는 แต่คนคนนี้ 거예요. กลับไม่ได้รับพร 그것처럼 เช่นเดียวกัน 우리는 어떻게 하면 복을 받을 것 같아요? พวกเราชอบคิดว่าทำยังไงถึงจะได้รับพร 도둑질도 안 하고 간음도 안 하고 살인도 안 하고 ต้องเป็นคนที่แบบไม่ลวงโปรณีไม่ฆ่าคนไม่อะไรไม่ขโมยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 부모를 잘 섬기면 ถ้าหากว่าเราเชื่อฟังพ่อแม่เป็นอย่างดี 복 받을 것 같아요. คิดว่านั่นจะเป็นพรกับเรา 큰아들도 그런 마음으로 아버지를 섬겼는데 ลูกคนโตเขาก็รับใช้ปฏิบัติทำงานของพ่อด้วยใจแบบนั้น 근데 염소 새끼 한 마리 못 먹는 것처럼 แต่เขาไม่ได้แม้แต่แพะตัวหนึ่ง 이 세상이 그렇습니다. เช่นเดียวกันครับ 하나님을 잘 섬기면 복 받을 거라고 생각하고 하나님을 섬겼는데 โลกนี้มักจะคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราปฏิบัติพระเจ้าเชื่อฟังติดตามพระเจ้าดีๆเดี๋ยวก็จะได้รับพรเยอะ 복을 하나도 못 받는 ๆแต่ปรากฏ 사람이 ว่า 있어요. มีหลายคนเลยครับ ไม่เห็นจะได้รับพรสักทีเลย 여러분이 큰아들이 되면 불행한 거예요. คือปัญหาคือเราเป็นลูกคนโตมันโชคร้ายมากเลย 여러분은 지금 큰아들 마음을 가지고 세상을 살고 있습니까? พวกเรากำลังใช้ชีวิตด้วยใจของลูกคนโตกันหรือเปล่าครับ 아니면 작은 아들처럼 많은 문제도 있고 많은 고난도 당하면서 여러분 마음이 변했습니까? หรือเหมือนลูกคนเล็กที่ไปฝ่าฟันเผชิญกับปัญหาความยากลำบากต่างๆ แล้วจิตใจเปลี่ยน 자, 여러분은 큰아들입니까? 작은 พวก 아들입니까? เราลองคิดกันดูว่าเราเป็นลูกคนโตหรือคนเล็กครับ 여러분이 진짜 큰아들이 되면 ถ้าเราเป็นลูกคนโต 불행한 거예요. ก็จะโชคร้ายมากเลยครับ 이 사람은 아버지를 잘 섬겼는데 คือคนที่ดูเหมือนรับใช้พ่อปฏิบัติพ่ออย่างดี 염소 새끼도 하나 못 แต่ 먹는 กลายเป็นคนที่ไม่ได้แม้แต่แพะตัวหนึ่ง 그래서 아버지를 매일 원망하고 แล้วก็บ่นพ่อเป็นประจ 아버지를 마음 깊숙한 곳에는 미워하면서도 ำส่วนลึกในใจก็มีความเกลียดต่อพ่อ 아버지를 잘 섬긴 사람처럼 말을 แต่ 하니까 ก็พูดเหมือนว่าตัวเองเป็นคนที่ปฏิบัติพ่อเป็นอย่างดี 이런 사람이 뭐예요? คนเหล่านี้คืออะไรครับ 어제 저녁에 말했던 ก็เหมือนที่ได้คุยกันเมื่อวานไป 소경이에요. ก็คือคนตาบอดนั่นเอง 최현진 그 단기 학생이요. เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งนักศึกษาคนหนึ่งที่ชื่อเชฮยอนจองนะครับ 엄마 마음을 만나지 못했을 때 엄마에 대한 불평 원망이 가득한 사람. เขาไม่เคยได้เห็นใจแม่ เขาก็เลยมีคำบ่นความไม่พอใจความโกรธต่อแม่เต็มไปหมดเลย 나는 소경의 딸로 태어난 게 불행해. โอ้ยฉันโชคร้ายที่เกิดมาเป็นลูกคนตาบอด 엄마 왜 능력도 없으면서 나를 낳은 거예요. แม่ไร้ความสามารถขนาดเนี้ยให้คลอดฉันมาทำไม 나는 엄마 딸이 된 게 너무 원망스러워요. โอ้ยฉันไม่เอาอ่ะฉันไม่พอใจที่เป็นลูกของแม่ 나는 죽고 싶어요. ฉันอยากตาย 빨리 죽고 싶 빨리 죽었으면 좋겠어. อยากให้รีบๆตายไปเลย 자살하고 싶은 마음이 수없이 일어나요. มีใจอยากฆ่าตัวตายบ่อยมาก 엄마가 그런 말을 들을 때 엄마 마음이 얼마나 ๆ 아프겠어요. เมื่อแม่ได้ยินแบบนั้นแม่จะรู้สึกปวดร้าวขนาดไหนครับ 자, 현정이는 엄마 마음을 못 만나고 สุดท้ายฮยอนจองเขาจึงไม่ได้พบกับใจของแม่ 자기 욕망을 따라서 세상을 살으니까 แล้วใช้ชีวิตไปตามตัณหาความโลภของเขา 모든 주위 사람들과 매일 싸우는 거예요. เขาก็ทะเลาะกับคนรอบข้างอยู่บ่อยๆ ตลอด 그리고 เวลา 매일 술 먹고 ไปดื่มเหล้าทุกวัน 자기
욕망대로 세상을 살아가고 있어요. แล้วก็ใช้ชีวิตไปตามตัณหาของตัวเองไปเรื่อย 자, 오늘 우리가 얘기하는 말씀이 읽었던 게 바로 이런 부분들을 얘기하고 ๆ ซึ่ง 있는데요. พระคำที่เราได้อ่านในวันนี้แล้วกำลังพูดคุยอยู่ก็เช่นเดียวกันครับ 자, 제가 이런 얘기를 어떻게 여러분이 좀 잘 이해할 수 있는 예화가 어디 있을까? ผมก็นั่งคิดดูว่าผมจะยกตัวอย่างเรื่องอะไรให้ทุกคนเข้าใจง่ายดี 자, 이걸 이제 생각하다가 เพราะผมนั่งคิดไปเรื่อย 생각나는 예화가 하나 떠올랐는데 ๆ ก็นึกถึงเรื่องหนึ่งครับที่เป็นตัวอย่างที่ดี 한국에요. ที่ประเทศเกาหลีใต้ ใน 1950년도에 ปี 1950 전쟁이 있었어요. ก็มีสงครามเกาหลีเกิดขึ้นครับ 거의 한 3년 4년 전인데가 먼 네. 옛날 얘기는 아니에요. มันก็เป็นเรื่องนานมาแล้วมา70 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งมันก็แต่มันก็ไม่ได้โบราณเก่าแก่ขนาดนั้น 그때 북한은 공산주의고 คือตอนนั้นเนี่ยเกาหลีเหนือมีระบบเป็นคอมมิวนิสต์ 남한은 이제 민주주의로 이렇게 갈라지고 있는데 ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยจะเป็นประชาธิปไตย 북한에서는 남한을 쳐들어와 가지고 공산주의를 만들고 싶었던 거예요. ตอนนั้นเกาหลีเหนืออยู่ดีๆก็อยากจะยึดเกาหลีใต้ให้ทั้งประเทศเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์ทั้งหมด 그래서 남한은 그게 싫어서 북한과 전쟁을 했던 거죠. ประชาธิอย่างเกาหลีใต้เนี่ยนะครับก็ไม่อยากที่จะเป็นคอมมิวนิสต์ก็เลยพยายามสู้กับเกาหลีเหนือ 북한은 이제 중국이나 러시아 같은 그런 나라의 지원을 받아가지고 แต่เกาหลีเหนือเนี่ยคือได้รับการสนับสนุนกองกำลังจากจีนแล้วก็รัสเซีย 남한을 쳐들어오니까 บุกเข้ามาที่เกาหลีใต้ก่อน 미국에서 가만히 보니까 พออเมริกาสังเกตดูแล้ว 저렇게 남한을 저렇게 놔두면 남한이 공산화될 것 같으니까 มองว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เกาหลีใต้จะกลายเป็นคอมมิวนิสต์แล้วทั้งหมดเลย 미국의 군인들을 한국에 보내줬어요. อเมริกาจึงรีบส่งทหารของอเมริกามาที่เกาหลีโดยเร็ว 그러니까 어떻게 보면 큰 나라 두 나라가 뒤에서 이제 밀어주고 있는 คิด 거죠. ง่ายๆก็คือแต่ละฝั่งเนี่ยมีประเทศมหาอำนาจหรือประเทศใหญ่เนี่ยหนุนอยู่ข้างหลัง 옛날에는 러시아가 소련이었는데 ซึ่งสมัยนั้นไม่ใช่รัสเซียนะครับเขาเรียกว่าโซเวียต 그 소련이 거대하게 북한을 밀어주는 거죠. แล้วโซเวียตก็ดันหนุนเกาหลีเหนือหนักมากตอนนั้น 그래서 이제 미국은 또 남한을 밀어주고 ส่วนอเมริกาก็มาช่วยเสริมทัพให้เกาหลีใต้ที 그래서 หลัง 전쟁이 남한과 북한이 하는 것 같지만 공산주의와 민주주의의 어떤 전쟁과도 같은 거죠. ดูเหมือนจะเป็นการลบระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ แต่ที่จริงแล้วมันเป็นการลบระหว่างคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยครับ 그래서 미국의 군인들이 남한에 많이 왔어요. ทหารอเมริกันจึงมาที่เกาหลีกันเยอะมากครับ 근데 그 중에 존이라는 미국 사람이 한 사람 있었는데 หนึ่งในนั้นเนี่ยมีคนที่เข้าร่วมรบมีคนที่ชื่อว่าจอห์นครับ 어느 날 전쟁터에서요. ตอนที่เขาไปอยู่ในสนามรบ 지뢰를 딱 밟아가지고 อยู่ดีๆเขาไปเหยียบกับระเบิด 공중에 퍽 떠는 พอ 거예요. เหยียบปุ๊บเขาก็ลอยกลางอากาศ 그러면 막 이렇게 공중에 올라갔다 손발 다리 막 다 잘려가지고 산산조각으로 흩어져 버리는 거예요. ปกติแล้วโดนกับระเบิดเนี่ยตัวก็จะแตกเป็นชิ้นๆแยกเป็นส่วนๆไปเลย 존도 쥐리를 밟는 순간 จอห์นเองพอเหยียบกับระเบิด 내가 산산조각 사라져 죽는구나. ก็คิดว่าโอ้โหเราก็ต้องแตกตายแน่ๆเลย 그래서 눈을 딱 감았는데 เขาหลับตาลงไปครับ 한참 시간이 지났을 때 เมื่อเวลาผ่านไปได้สักพักใหญ่ 한쪽 다리에 손에 힘이 있는 거예요. ก็รู้สึกเหมือนมีแรงอยู่ทางมือที่เขามีอยู่ 내 다리 손이 아직 다 산산조각 난 거 아니야? แล้วก็ขาก็ยังรู้สึกเหมือนยังขยับได้เหมือนมีแรง ก็คิดในใจว่า เอ๊ะขาฉันแขนฉันยังอยู่ปกติดีใช่ไหม 자기는 그러면서 잠이 들어가지고 เขาก็หลับไป
어디로 실려가는지 모르는데 ไม่รู้ว่าถูกหามส่งไปที่ไหน 나중에 알고 보니까 แต่มารู้ตัวอีกที 일본 병원에 실려가서 ตอนที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นแล้ว 몇 개월 동안 치료를 받아가지고 แล้วรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นเป็นเวลาหลายเดือน 이제 정상적인 이제 상태로 돌아와 보니까 แล้วเริ่มกลับมามีสติเหมือนแต่ก่อน 한쪽 눈, 한쪽 팔, 다리는 다 사라져 있는 거예요. ก็สังเกตเห็นว่าแขนข้างหนึ่งเท้าขาข้างหนึ่งแล้วก็ตาด้านหนึ่งเนี่ยมันไม่เหลือแล้วมันไม่มีแล้ว 자 그러면서 다시 이제 미국으로 돌아가야 될 상황인 สุด 거예요. ท้ายไม่สามารถร่วมรบต่อได้ก็ต้องส่งกลับอเมริกา 이제 치료는 다 했는데 เขารักษาเสร็จเรียบร้อยแล้ว 병신된 몸으로 미국으로 돌아 이제 왔던 거죠. แต่ก็เป็นสภาพที่เป็นพิการครับก็ต้องกลับไปที่อเมริกา 근데 하루 집에 돌아가기 전에 ก่อนที่เขาจะเดินทางกลับบ้าน 호텔에 머물렀어요. เขาก็ได้พักที่โรงแรมก่อน 그날 밤에 생각을 해봤어요. คืนวันนั้นเขาได้คิดครับ 내가 이렇게 병신든 몸을 가지고 집에 너- 돌아가면 ถ้าหากว่าเรากลับไปที่บ้านในสภาพร่างกายที่เป็นพิการแบบนี้ 엄마가 나를 진짜 사랑해 줄까? แล้วแม่จะรักเราหรอ 그때 같이 놀던 친구들 메리, 마리 뭐 이런 친구들이 나를 사랑해 줄까? แล้วเพื่อนๆที่เคยสนิทกันเขาจะเล่นกับเราคุยกับเรายังคงรักเราเหมือนแต่ก่อนไหม 아니야. 친구들 날 싫어할 거야. ไม่หรอกเพื่อนก็คงจะไม่ชอบเราแล้ว 엄마도 1년 2년은 돌봐줄지 모르겠지만 แม่ล่ะ แม่อาจจะดูแลเราปีสองปีได้ 평생 동안 이렇게 살아야 되는데 แต่เราจะต้องมีเป็นพิการแบบนี้ทั้งชีวิต 엄마가 평생 동안 나를 돌봐줄까? แล้วแม่จะดูแลฉันทั้งชีวิตได้เหรอ 자신이 없는 거예요. ก็รู้สึกไม่มั่นใจ 엄마에게 전화를 했어. เขาโทรไปหาแม่ครับ 엄마, 저 쫀이에요. แม่ครับผมจอนครับ 어? อ้าว 네가 돌아왔어? ลูกกลับมาแล้วเหรอ 그래, 건강하게 돌아왔구나. โอ้กลับมาแข็งแรงดีใช่ไหม 근데 왜 집에 안 오고 어디 있는 거야? แล้วนี่ลูกอยู่ไหนอะยังไม่ถึงบ้านเหรอเมื่อไหร่จะกลับมาบ้าน 내가 지금 호텔에 อ๋อ 있어요. แม่ครับ วันนี้ผมเพิ่งมาถึงแล้วอยู่โรงแรม 내일 เดี๋ 돌아갈게요. ยวผมเดินทางกลับพรุ่งนี้นะครับ 그래, 내일 빨리 아침 일찍 와라. ลูกรีบๆกลับมาตั้งแต่เช้าเลยนะลูก 엄마, 내가 걱정이 하나 있어. แต่แม่ครับ ผมมีเรื่องหนึ่งที่กำลังกังวลอยู่ 내가 혼자 가는 게 아니고 พอดีผมจะกลับบ้านเนี่ยไม่ได้กลับ 내 คนเดียว 친구하고 같이 가야 돼요. ผมจะไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ 그 친구가요. เพื่อนคนนี้เนี่ย 손도 하나 없고 다리도 하나 없고 눈도 하나 없어졌어요. เขาเป็นคนพิการไม่มีแขนข้างหนึ่งมือข้างหนึ่งไม่มีตาข้างหนึ่งด้วย 쥐레를 밟아가지고 이렇게 병신이 됐어요. เพราะว่าเขาไปเหยียบกับระเบิดในสงครามแล้วก 그 ลายเป็นคนพิ 친구하고 การ 같이 가면 안 돼요? ผมขอไปกับเพื่อนคนนี้ด้วยได้ไหมครับ 친구하고 그 친구하고 나하고 계속 살으려고 하는데 ผมอยากจะไปอยู่ที่บ้าน และอยากให้เพื่อนอยู่ด้วยกันที่บ้านครับ 야 친구 하루 이틀은 같이 살 수 있지만 แม่ก็บอกว่า โอ้ยลูกมันก็ได้ แต่ว่ามันก็อยู่วันสองวันก็ได้ 야 ลู 그 ก 병신 친구를 네가 매일 목욕시켜 줄 거야? แต่ว่าถ้าเพื่อนเขาพิการเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วมันจะสะดวกหรอเราต้องอาบน้ำให้เขาทุกวันเลยได้หรอ 너 한 달 지나면 너 그 친구를 지겨워가지고 싫어하고 미워하고 그러면서 너 버릴 걸? แล้วเวลาผ่านไปสักเดือนสองเดือนเดี๋ยวเธอเองก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยรู้สึกลำบากแล้วเธอคงจะทิ้งเขานะ 아니에요. 나는 친구하고 같이 살아야 돼요. ไม่ครับแม่ผมเนี่ยจะต้องอยู่กับเพื่อน 그래. 그것은 나중에 생각하고 โอเคก็ค่อยคิดละกันลูก 빨리 내일 와라. รีบๆกลับมาที่บ้านนะลูก 엄마 안녕히 평안히 계세요. แม่ครับ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงปลอด 오래오래 ภัย 행복하게 ขอ 사세요. ให้แม่มีชีวิตยืนยาวนะค 야 รับ 왜 무슨 그런 인사를 해? โอ้ยลูกมาพูดอะไรแบบนี้ตอน 빨리 นี้ 와, 빨리 와. รีบกลับมาที่บ้านก่อน 엄마는 전화를 받고요.
หลังจากที่แม่รับสาย 아들이 있을 방을 청소를 하고 วางสายเสร็จแล้วก็ไปที่ห้องของลูกให้ทำความสะอาดให้ลูก 아들이 입을 옷도 준비하고 เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้ลูก 야 아들이 오면 맛있는 것도 준비해가지고 주고 싶은 거예요. ถ้าลูกกลับมาก็อยากจะทำอาหารอร่อยๆให้ลูกกินด้วย 아침 일찍 일어나가지고 음식을 막 준비했습니다. ตื่นแต่เช้าเตรียมอาหารเป็นอย่างดี 근데 왜 이렇게 안 오는 거야? แต่ลูกก็ยังไม่กลับมา 아니 지금 때 정도 되면 아들이 와야 되는데 เวลานี้ลูกน่าจะต้องถึงบ้าน 왜 แล้ว 안 오는 거야? ทำไมยังไม่มาอีก 근데 전화가 왔어요. สักพักใหญ่ครับ มีคนโทรมา 존네 집입니까? ที่นั่นใช่บ้านของคุณจรหรือเปล่าครับ 존 엄마입니까? ใช่คุณแม่ของจรไหมครับ 아 예, 제가 존 엄마예요. อ๋อใช่ค่ะ ดิฉันคือคุณแม่ของจร 아 경찰서에 오실래요? คุณช่วยเดินทางมาที่สถานีตำรวจ 저는 หน่อยได้ไหมครับ 경찰입니다. ผมเป็นตำรวจค 아니, รับ 무슨 일 때문에 나를 경찰서로 오라고 하지? มีเรื่องอะไรหรอคะอยู่ 아, ดี 빨리 오십시오. ๆรีบมาก่อนเลยครับ 하여튼 준비하다 많은 음식을 놔놓고 ก็รีบปล่อยก็รีบแต่งตัวปล่อยอาหารที่กำลังเตรียมอยู่ทุกอย่างไว้ตรงนั้น 경찰서에 딱 แล้วรีบ 갔는데 ไปที่สถานีตำรวจครับ 경찰이 아무 말도 안 하고 แล้วตำรวจก็ไม่ได้พูดอะไร 병원에 มาก 가자는 거죠. พากันไปที่โรงพยาบาล 병원을 막 앞에서 경찰이 가는데 พอตำรวจไปที่โรงพยาบาลพาไปที่โรงพยาบาล 어? 병원에 딱 도착해 보니까 แล้วเมื่อไปถึงโรงพยาบาลครับ 침대에 흰 천으로 이렇게 덮여져 있는데 ไปถึงห้องหนึ่งแล้วก็เห็นมีเตียงอันหนึงแล้วมีผ้าสีขาวคลุมอยู่ 경찰이 말했어요. หมอก็บอก 저 ว่า 침대에 있는 게 당신 아들 존인지 확인해 땀으로 보십시오. ตำรวจก็บอกว่าช่วยไปเช็คให้หน่อยครับว่าชายที่น่าอยู่บนเตียงนั้นน่ะใช่ลูกของคุณหรือเปล่า 하얀 시트를 걷어내고 보니까 พอคุณแม่ได้เปิดผ้าขาวนั้นออก 자기 아들이 좀 맞잖아요. มองไปก็สังเกตได้ว่านั่นคือลูกของเขาที่ชื่อจอห์น 어제 말했던 그 친구가 แล้วเพื่อนที่ลูกบอกอธิบายในเมื่อวันก่อน 친구가 아니고 ดันเห็นว่าไม่ใช่เพื่อนครับ 자기 아들이 쪼니 눈도 없고 손도 없고 팔이 없었던 거예요. สุดท้ายนั่นก็คือลูกครับคือตัวจอห์นเองที่ไม่มีแขนไม่มีขาข้างหนึ่งไม่มีตาข้างหนึ่ง 그러니까 이거 어떻게 된 거예요? นั่นแปลว่าเกิดอะไรขึ้นครับ 쪼니 아 엄마가 날 미워하는구나. จอห์นเนี่ยหลังรับโทรศัพท์เสร็จหลังวางสายเสร็จก็คิดว่าแม่เนี่ยเกลียดเราแน่เลย 그날 바로 자살을 한 거예요. วันนั้นเขาจึงเลือกที่จะกระโดดแล้วก็ฆ่าตัวตาย 엄마는 그런 쫀을 보는 순간요. คุณแม่เมื่อเห็นจอห์น 쫀 จอห์น 너가 왜 너라고 말하지 않았어? ทำไมจอห์นลูกไม่บอกว่านั่นคือลูก 친구가 아니고 너라고 말해야지. ทำไมไม่บอกว่านั่นคือลูกลูก 왜 너라고 너가 병신이 됐다고 왜 말을 안 한 거야? ทำไมถึงได้ไปบอกว่าเป็นเพื่อนทำไมไม่บอกตรงๆว่าเธอพิการอย่างนั้น 내가 너라고 말했다면 ถ้าลูกบอกว่าลูกพิการอย่างนั้น 내가 너를 위해서 평생 다리가 되어줄 แม่ 텐데 ก็คงจะเป็นขาให้ลูกทั้งชีวิต 내가 너의 눈이 되어줄 แม่ก็ค 텐데 งจะเป็นตาให้ลูกทั้งชีวิต 내가 네 손이 되어줄 건데 แล้วก็จะเป็นมือให้ลูกทั้งหมด 왜 너는 네가 그렇다고 말 안 했어? แต่ทำไมลูกไม่บอกว่านั่นคือลูก 넌 친구라고 그랬잖아. ลูกบอกว่านั่น 왜 คือ 네가 เพื่อน 나를 시험한 거야? ทำไมลูกจึงทดสอบใจของแม่ 엄마는 무척 슬펐어요. แม่รู้สึกเศร้ามากๆเลยครับ 왜 슬펐습니까? ทำไมถึงได้รู้สึกเศร้าครับ 아들이 자살해서 죽어서 슬픈 것도 있겠지만 แน่นอนว่าอาจจะเศร้า เพราะว่าลูกเนี่ยฆ่าตัวตาย 더 슬픈 건 แต่ที่ 뭐였냐면 น่าเศร้ายิ่งกว่านั้นก็อีกก็คือ 엄마 마음을 보지도 못했으면서 เขาไม่เคยได้เห็นจิตใจของแม่ 자기 생각으로 엄마를 판단했는 거예요. แต่ก็ตัดสินคุณแม่ด้วยความคิดของเขาด้วย 엄마는
존을 사랑했습니다. แม่เนี่ยเขารักจอห์น 존을 มาก 위해서 죽고 싶었어요. ๆแม่นี่มีใจจะตายเพื่อจอห์นอย่างได้ 근데 존은 어땠어요? แต่ตอนนั้นจอห์นเป็นไงครับ 의심했어요. มีความสงสัย 뭘 의심했어요? สงสัยอะไรครับ 엄마의 사랑을 의심했는 거예요. สงสัยในความรักของแม่นั่นเอง 엄마가 죽을 때까지 나를 사랑해 주겠나? โอ้จนวันตายเนี่ยแม่จะรักฉันหรือเปล่าเนี่ย 에이, 한 1년, 2년은 사랑해 줄 수 있겠지만 ก็อาจจะรักสักปี2 ปีก็ได้ 10년, 20년을 나를 위해서 엄마가 살아 주겠나? แต่แม่จะอยู่เพื่อเราแบบนี้ได้ตลอด10 ปี20 ปีเลยเหรอ 에이, 엄마는 그렇지 않아. เอ้ยไม่ได้หรอก 자기 생각으로 엄마를 판단했다는 겁니다. เขาก็ตัดสินคุณแม่ตามด้วยความคิดของเขา 저는 이런 생각을 제가 이런 얘기를 이제 저도 얘기를 오래전에 들었는데 เรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมได้ยินได้ฟังมาเมื่อนานมาแล้ว 저는 이 얘기 들으면서 ตอนที่ผมฟังเรื่องนี้ 이런 생각을 한번 ผ 해봤어요. มก็ลองเคยคิดอย่างนี้ครับ 야, 존이 이렇게 전화했으면 어땠을까? คือคิดในใจผมคิดดูว่าถ้าจอห์นโทรศัพท์พูดคุยแบบนี้จะเป็นยังไง 어떻게 전화했? คือโทรคุยกันแบบไหนรู้ไหมครับ 어떻게 전화하면 좋을까? โทรแบบไหนน่าจะดี 엄마, 나 존이에요. แม่ครับแม่ผมจอห์นนะครับ 아, 내가 전쟁터에 가가지고 ผมเนี่ยไปสู้รบ 지뢰를 밟았어요. แล้วผมก็เหยียบกับระเบิด 그래서 손, 다리, 눈을 잃었습니다. และตอนนี้ทั้งตาแล้วแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งผมเนี่ยก็สูญเสียไป 엄마가 나를 미워할까봐 무서워요. ผมกลัวว่าแม่จะเกลียดผม 얼마 안 있으면 엄마가 나를 돌보다가 버릴 것 아닌가? คิดว่าไม่นานอีกไม่นานเนี่ยแม่ก็จะต้องทิ้งเราแน่ 이런 의심이 들어요. ๆก็มีความสงสัยแบบนี้ 이렇게 좀 솔직하게 얘기했다면 ถ้าสมมุติว่าเขาพูดตามความเป็นจริงตามตรงเลย 엄마는 뭐라고 ตอนนั้น 대답했을까? คิดว่าแม่จะตอบว่าอะไรครับ 야, 내가 너 엄마야. ลูกแม่เนี่ยเป็นแม่นะ 난 너를 사랑해. แม่เนี่ยรักลูกนะ 난 너를 위해서 죽어도 괜찮아. ต่อให้แม่จะต้องตายเพราะลูกเนี่ยก็ไม่เป็นไร 엄마, 그렇지요. อ๋อแม่ 그래요. 나도 엄마 보고 싶어요. โอ้ใช่ใช่ครับแม่ผมก็อยากจะไปเจอแม่คิดถึงแม่ 엄마가 날 싫어한다 해도 나는 갈 거예요. ต่อให้แม่เนี่ยไม่ชอบไม่เอาผมก็อยากจะไปหาแม่ 나는 엄마밖에 없어요. ผมเนี่ยไม่มีแม่แล้วไม่มีใครนอกจากแม่แล้ว 이렇게 통화를 했다면 ถ้าสมมติว่าจอห์นโทรไปคุยอย่างนี้ 죽었겠어요, 살았겠어요? คิดว่าวันนั้นเขาจะตายไหมครับ 자, 오늘 제가 물어보겠어요. ใช่ครับผมจะลองถามอย่างนี้ครับ 빠띠오한테 물어보겠어요. ผมลองถามกับป้าติ๋วแล้วกัน 존이 왜 죽었어요? คิดว่าจอห์นตายเพราะอะไรครับ 일어나고 대답해봐요. ช่วยลุกขึ้นก่อนตอบเลยนะครับ ลุกขึ้นตอบให้หน่อยครับ 존이 왜 죽었어요? คิดว่าจอห์นตายเพราะอะไรครับ 지금 제대로 말씀 들었어요? แสดงว่าตั้งใจฟังหรือเปล่าครับ 내가 왜 다시 일어나라고 한 줄 알아요? ผมบอกให้ลุกขึ้นตอบเพราะว่า 어저께 제가 경고했는데 เมื่อวานเนี่ยอุตส่าห์เตือนไปรอบหนึ่งแล้ว 또 오늘 또 자요. วันนี้ก็เผลอหลับอีกแล้ว 저건 대답을 왜 하냐면 ที่ตอบ 옛날에 들었던 얘기를 대답하지 ที่ตอบแบบนี้อาจจะตอบจากความคิดบางอย่าง หรืออะไรที่เคยฟังหรือเคยคิดมานะครับ 오늘 제가 얘기하는 말을 안 듣고 대답해요. แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจฟังสิ่งที่ผมอธิบายในวันนี้ 지식적인 것만 얘기하지 คือหมายความว่าตอบแค่ตามความรู้เฉย 마음을 하나 얘기 안 하는 거예요. ๆแต่ไม่สามารถพูดเรื่องจิตใจได้ 어제부터 얘기한 말이 하나도 마음에 없어요. แปลว่ามันไม่ได้มีเรื่องที่ผมพูดตั้งแต่เมื่อวานนั่นเอง 소경이었어요. เป็นคนตาบอดนั่นเอง 존이 왜 죽었다고요?
จอห์นเขาตายเนี่ยเป็นเพราะอะไร 소경이었어요. ที่จริงเนี่ยเป็นเพราะเขาตาบอดครับ 그 소경이라는 말이 무슨 말이에요? ตาบอดในที่นี้หมายถึงยังอะไร 엄마 ยังไง 마음을 못 받는 거라. พูดง่ายๆก็คือแปลว่าอย่างนี้คือไม่เห็นใจแม่นั่นเอง 엄마 마음을 못 보고 มองไม่เห็นจิตใจของแม่ 자기 생각만 믿은 거라. แล้วก็เชื่อแต่ความคิดตัวเอง 엄마는 왜 그날 울었어요? วันนั้นแม่ร้องไห้เพราะอะไรครับ 넌 왜 쫀이라고 말하지 않았어? เพราะแม่อยากจะบอกว่าจอห์นทำไมไม่บอกว่านั่นคือลูก 너 왜 친구라고 말했어? ทำไมถึงได้บอกว่าเป็นเพื่อนครับ 그리고 엄마를 시험한 거야? แล้วเนี่ยมาลองใจแม่เหรอ 아니 네가 너라고 말을 했다면 ถ้าหากว่าลูกบอกว่านั่นคือลูก 엄마가 엄마 마음을 표현했을 텐데 แม่ก็คงจะได้อธิบายได้ลองแสดงใจแม่ให้เห็น 야 네가 친구라고 말했잖아. แต่ว่าเธอเนี่ยบอกว่าเพื่อนไม่ใช่เหรอ 네가 너라고 말을 ถ้า 했다면 เธอบอกว่านั่นคือเธอ 난 네 다리가 되어줄 거야. แม่ก็คงจะยอมเป็นขาให้ลูก 네 손이 되어줄 거야. แม่ก็คงจะยอมเป็นมือให้ลูก 네 눈이 되어줄 거야. แม่ก็คงจะยอมเป็นตาข้างหนึ่งให้ลูก 그리고 너는 왜 지금 병신이 된 거야? แล้วเธอตอนเนี้ยเป็นพิการได้ยังไง 한국 사람의 생명을 위해서 네가 전쟁하다가 병신이 됐으니까 เธอเนี่ยไปสู้อยู่ในสนามรบเพื่อชีวิตเพื่อประเทศเกาหลีใต้ แล้วเธอกลายเป็นคนพิการ 우리 เพราะสิ่งนั้น 가정의 영광이야. ถ้าอย่างนั้นถึงสิ่งนั้นเนี่ยมันกลายเป็นเกียรติต่อครอบครัวของเราด้วยซ้ 자, 저는 다시 물어봅니다, ำผมอยาก 여러분에게. จะลองถามกับทุกคนอย่างนี้อีกครั้งนะครับ 존이 왜 죽었냐고요? จอห์นตายเพราะอะไรครับ 난 병신입니다. อ๋อผมเป็นคนพิการ 이 말하기 싫은 거예요. เขาไม่ยอมพูดอย่างนั้น 뭐가 존을 죽인 거예요? อะไรที่ฆ่าชีวิตของจอห์น 병신이라는 걸 사람들한테 보이기 싫은 거예요. คือไม่อยากจะให้คนอื่นๆ ใครมาเห็นว่าฉันเป็นพิการ 나는 내가 손이 없어도 แม้ฉัน 나 จะ 손이 없습니다. 다리가 없으면 눈이 없습니다. แม้จะไม่มีมือไม่มีแขนไม่มีตา ก็แค่บอกว่าไม่มีมือไม่มีแขนไม่มีตา 난 소경입니다. ฉันกลายเป็นคนตา 나 บอด 병신입니다. ฉันมันพิการ 그러면 엄마가 눈이 되어줄 텐데 ถ้าอย่างนั้นแม่ก็คงจะยอมเป็นตาให้เขาครับ 엄마가 발이 되어줄 แม่ 텐데 ก็คงจะเป็นเท้าให้เขา 엄마가 손이 되어줄 แม่ก็ 텐데 คงจะเป็นมือให้เขา 자기 손을 믿고 세상을 살으려고 했는데 เขาเนี่ยพยายามอยากจะใช้ชีวิตบนโลกนี้โดยเชื่อมือเชื่อกำลังของตัวเอง 하나님은 แต่พระเจ้า 손을 가져가셨어요. ก็ได้เอามือไปจากเขา 다리를 가져가셨어요. เอาขาไปจากเขา 왜요? เพราะอะไร 왜 하나님은 손, 다리를 다 ทำ 가져가셨어요? ไมพระเจ้าถึงได้เอาทั้งแขนทั้งขาไปครับ 성경은 뭐라고 말하는 줄 พระ 알아요? คัมภีร์บอกไว้ว่าอย่างไงรู้ไหมครับ 자, 제가 오늘 이런 말을 하는 이유는 뭐냐면 เหตุผลที่ผมพูดเรื่องเหล่านี้ในวันนี้ 이사야 44장을 읽겠어요. เราจะลองไปดูในอิสยาห์บทที่ 44 นะครับ 20절 읽겠습니다. ข้อที่ 20 นะครับ 그는 죄를 먹고 미혹한 마음에 미혹되어 스스로 영혼을 구원하지 못하며 나의 오른손에 거짓 것이 있지 아니하다 하지도 못하느니라. เขากินขี้เถ้าใจที่หลอกหลอนนำเขาให้จน เขาช่วยกู้ตัวเองหรือพูดว่าไม่มีความมุสาในมือข้างขวาของข้าหรือก็ไม่ได้ 존이 왜 죽었냐면 จอห์นเขาตายเพราะอะไร 속았어요. เพราะเขาโดนหลอกครับ 사단에게 속았어요. โดนมัสตานหลอกครับ 무슨 말을 못했어요. ทำให้เขาพูดอะไรไม่ได้ 난 오른손 있어도 있으나 마나인데 ทำให้เขาพูดคือมือขวาของฉันมันมีไม่มีก็เหมือนกันแหละค่าเท่ากัน 이 말을 해야 되는데
ที่จริงแล้วเขาควรจะพูดอย่างนั้น 여러분도 중요한 거 그거예요. สิ่งที่สำคัญคือสิ่งนี้ครับ 여기 블루 형제님이 계시는데 อย่างเช่นผมลองยกพูดถึงบาเดอร์บุญเหลืองนะครับ 블루 동자가 왜 이렇게 고생하고 사냐면 ใช้ชีวิตลำบาก 나 오른손에 힘이 있다고 믿는 เพราะอะไรเพราะเชื่อในมือขวาของเราก็คือกำลังของเรา 그걸 믿고 사는 거라. คือจะมักจะใช้ชีวิตโดยเชื่อในสิ่ง 왜요? เพราะอะไร 오른손 있으니까 เพราะเรามีมือนี่เรามีมือขวา 뭘 믿고 살아요? ก็เลยใช้ชีวิตโดยเชื่ออะไร 오른손 믿고 살아. เราก็จะเชื่อมือขวาของเรา 근데 하나님은 무슨 소리를 듣고 แต่ 싶냐면 พระเจ้าเนี่ยอยากจะได้ยินอะไร 이 오른손이 나를 속였습니다. ได้ยินคำที่บอกว่าอ๋อมือของข้ามือขวาเนี่ยหลอกเรา 내가 오른손 믿고 ฉันเชื่อในมือขวาของเรา 병신처럼 살았습니다. จึงใช้ชีวิตเป็นคนพิการเป็นคนขอทานเลย 이 말을 하고 คือได้แต่พูดอย่างนั้น 하나님 앞에 어떻게 해야 돼요? แล้วทำยังไงต่อหน้าพระเจ้าครับ 날 불쌍히 ได้แต่คุกเข่าแล้วก็ขอความเมตตา 근데 이런 말을 하는 사람이 없대요. แต่ก็ไม่มีใครพูดอย่างนั้น 여러분이 세상을 살면서 เมื่อเราใช้ชีวิตบนโลกนี้ 문제가 여기에 있는 거예요. ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ 왜 여러분이 하나님 앞에 안 돌아옵니까? ทำไมพวกเราจึงไม่กลับมาหาพระเจ้ากัน 여러분 오른손 믿고 เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะเชื่อในกำลังมือขวาของเรา 내가 돈 벌 수 ให้เรา 있어. หาเงินได้ 나는 일하면 돈 많이 벌 수 있어. ถ้าหากว่าเราทำงานนะก็ได้เงินเยอะ 난 부지런해. เราขยัน 자, 큰아들은 ลูกคนโต 아버지의 명령을 어기지 않았다고 해요. เขาเนี่ยบอกว่าเขาไม่เคยละเมิดคำสั่งของพ่อเลย 오른손이 있다고 생각하고 오른손을 의지하고 คือ 살으니까 เขาเนี่ยก็มีมือขวาเขาพึ่งมือขวาของเขา 그런 사람들은 คนเหล่านี้ครับ 아버지가 준비한 염소 새끼 한 마리도 못 먹어요. ก็จะไม่ได้กินแม้กระทั่งแพะสักตัวหนึ่งที่พ่อเตรียมให้ 오른손이 있어가지고 มีมือขวา 자기를 믿고 사는 사람, แล้วใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในตัวเอง 그 사람이 행복할 것 같으죠? คนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเขาน่าจะมีความสุขใช่ไหมครับ 근데 그 사람이 진짜 불행해요. แต่ที่จริงคนคนนั้นคือคนที่โชคร้ายมากๆครับ 돈 좀 있고 능력 있다고 เพราะว่ามีเงินทองสักหน่อยมีกำลังมีความสามารถ 자기를 믿고 살아요. จึงใช้ชีวิตโดยเชื่อตัวเอง 근데 그게 저주라는 걸 몰라요. แต่คนไม่รู้ว่านั่นเนี่ยเป็นที่แช่งสาป 성경은 뭐라고 พระ 말했어요? คัมภีร์บอกว่ายังไงครับ 에레미야 17장 5절. ในเยเรมีบทที่17ข้อที่5นะครับพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าคนที่วางใจในมนุษย์และให้เนื้อหนังเป็นมือของเขา และใจของเขาหันออกจากพระเจ้าคนนั้นก็เป็นที่แช่งสาป 이게 무슨 말이에요? แปลว่าอะไรครับ 큰아들은 ลูกคนโต 오른손이 있었어요. เขามีมือขวา 그래서 자기를 เขา 의지했어요. พึ่งกำลัง 자기 ของเขา 능력을 의지했어요. เพื่อความสามารถของเขา 그리고 마음은 아버지 옆에 떠나 있는데 ใจของเขาเนี่ยถือว่าออกห่างจากพ่อแล้ว 자기는 생각에서는 아버지하고 같이 있다고 แต่ใน 생각해요. ความคิดของเขาเขาคิดว่าเขาเนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับพ่ออยู่ด้วยกัน 자기는 아버지를 섬긴 적이 없으면서 ทั้งที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้ปฏิบัติพ่ออะไรมาก 섬겼다고 말하는 거라. แต่ว่า 섬겼다고 말을 แต่ 하는 ว่าบอกว่าแต่ว่าเขาเนี่ยเขาจะพูดว่าเขาเนี่ยปฏิบัติพ่อ 자기 오른손을 믿고 명령을 어기지 않은 사람처럼 말을 하는데 เขาเนี่ยพูดเหมือนว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยละเมิดคำบัญชาของพ่อคำสั่งของพ่อเลยแล้วเชื่อมือขวาเชื่อกำลังของเขา 실제로는 แต่ในความเป็นจริง 아버지를 어기고 살았어요. เขาเนี่ยใช้ชีวิตโดยละเมิดครับ 근데 그걸 못 깨달아요. แต่เพียงแค่เขาไม่รู้ตัวเท่านั้น 성경은 뭐라고 พระ 그랬습니까? คัมภีร์กำลังบอกอะไร 사람을 믿고 혈육으로 권력을 쌓고 마음이 어머와 떠난 그 사람. ในนี้บอกว่าคนที่วางใจในมนุษย์และให้เนื้อหนังเป็นมือของเขาและใจของเขาหันออกจากพระเจ้า 그 뭐예요? คนนั้นเป็นไงนะครับ 저주예요. เป็นที่แช่งสาปครับ 다시 물어보겠습니다. ผมลองถามอีกครั้งหนึ่ง 큰아들은 ลูกคนโต 이 말씀을 믿었어요? 안 믿었어요? เขาเชื่อตามที่พระคำบอกไหมครับ 안 믿었어요. ไม่ได้เชื่อครับ 이게 문제예요.
และนั่นก็คือปัญหา 오른손 있는 것 때문에 เพราะเขามีมือขวา 자기를 믿고 사는데 คือหมายความว่าใช้ชีวิตโดยเชื่อกำลังของตัวเอง 마음에는 하나님을 떠났어요. แต่ใจเนี่ยออกห่างจากพ่อไปออกห่างจากพระเจ้าไปแล้ว 그럼 저주였는데 แล้วนั่นก็เป็นที่แช่งสาป 자기가 저주 받을 사람이라고 한 번도 생각해 본 적이 แต่ก็ไม่ 없어요. เคยคิดสักครั้งเดียวว่าฉันเป็นคนที่สมควรจะต้องถูกแช่งสาปแล้ว 큰 아들이나 작은 아들이나 ไม่ว่าจะเป็นลูกคนโตลูกคนเล็ก 다 아버지를 떠나 있었는데 ทั้งคู่จริง ๆ แล้วก็ออกจากพ่อเหมือนกันหมด 큰 아들은 생각하기를 แต่ลูกคนโตคิดว่า 자기 몸이 안 떠나 있으니까 อ๋อฉันไม่ได้ไปจากพ่อฉันยังกายของฉันยังอยู่ 안 떠난 사람처럼 생각하는데 เขาจึงคิดเหมือนว่าฉันไม่ได้เป็นคนจากพ่อไป 떠났어요. แต่ที่จริงแล้วก็ไปเหมือนกัน 아버지와 같은 마음이었다면 ถ้าหากว่ามีใจเดียวกันกับพ่อ 동생이 돌아왔을 때 ตอนที่น้องชายกลับมา 아버지가 잔치를 베풀었을 때 ตอนที่คุณพ่อเนี่ยจัดงานเลี้ยง 같이 기뻐하고 ก็น่าจะต้องดีใจร่วมกัน 같이 송아지 먹으면 되잖아요. แล้วก็น่าจะกินด้วยกันครับกินลูกวัวด้วยกัน 근데 왜 송아지를 못 먹어요? แต่ทำไมเขาจึงกินเนื้อนั้นไม่ได้ 난 동생처럼 안 เพราะ 살았어. คิดว่าฉันไม่ได้ใช้ชีวิตมาเหมือนน้อง 그 생각을 믿고 ก็จะเชื่อความคิดนี้ 자기는 동생보다 낫다고 생각하는 거라. แล้วก็คิดว่าตัวเขาเองเนี่ยดีกว่าน้อง 왜 서로 미워해요? ทำไมถึงได้เกลียดซึ่งกันและกันครับ 빠띠오 이런 분들이 왜 자꾸 서로 판단하고 미워해요? อย่างเช่นผมได้ยกตัวอย่างป้าติ๋วมาเรื่อยๆ ก็คือเขาทำไมจึงมีเรื่องกันมีปัญหาหรือเกลียดกันหรือทะเลาะกันเรื่อย 난 저 사람보다 나. ๆ เพราะเรามีความคิดว่าเราดีกว่าเขา 그리고 맨날 이렇게 생각하고 มันก็จะมีความคิดอย่างนี้ 말씀 ครับ 시간은 졸아요. พอคิดอย่างนั้นเสร็จแล้วก็นอกนั้นพระคำก็รับแล้วก็ไม่ได้ฟัง 나는 저런 얘기 다 알아. รู้แล้วเรื่องนี้ 다 아는 사람처럼 얘기하는 เราก็เลยคิดว่าเหมือนเรารู้แล้ว 마음은요. แต่ถ้าเป็นใจ 말씀 하나도 몰라요. เป็นใจที่ไม่ได้รู้จากพระ 다시 คำของพระ 얘기합니다. เจ้าเราลองคิดอีกครั้งหนึ่งครับ 큰 아들은 บุตรคนโต 손발이 성성해가지고 เขาเนี่ยมีแขนมีขาที่ก็คือคล่องแคล่วดี 아버지 명령을 안 어겼다고 생각하고 เขาก็คิดว่าเขาไม่ได้ผิดคำสั่งของพ่อ 자기를 의지하고 살았어요. แล้วเขาก็ใช้ชีวิตพึ่งพาตัวเอง 그 마음은 และใจนั้น 하나님을 떠나 있었어요. นั่นเป็นใจที่ออกห่างจากพ่อ 그러면 자기도 저주받을 사람이잖아요. ถ้าอย่างนั้นตัวเขาเองก็ต้องรู้ว่าเขาเป็นคนที่สมควรจะถูกแช่งสาป 근데 이건 안 믿어. แต่อันเนี้ยก็ไม่เชื่อด้วย 자, 지금 이사야 44장에서 ในพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ 우리 인간들이 44 มนุษย์เรา 오른손을 믿고 จะเชื่อในมือขวา 지금 세상을 사는데 ใช้ชีวิตตามสิ่งนั้น 그것이 거짓이다. แต่นั่นแหละคือเป็นที่มุส 차라리 오른손이 없으면 ถ้าหากว่าไม่มีมือขวา 하나님을 의지하고 살 텐데 ก็ยังจะดีกว่าคือยังได้พึ่งพาพระเจ้า 있는 것 때문에 แต่เพราะว่าตัวเองมี 자기를 믿어요. ก็เลยยิ่งเชื่อตัวเอง 불로ong도 그래요. ผมได้ยกตัวอย่างเรื่องคุณบุญเรืองใช่ไหมครับ 내가 몇 개월 전에 이제 우던에 가가지고 คือเมื่อประมาณสักหลายเดือนก่อน ใช่ ผมไปที่อุดรนะครับ 여기 뒤쪽에 우리 예배당 여기 숙소를 좀 지어야 되는데 แล้วพอดีผมเนี่ยก็คิดว่าเราจะต้องทำเหมือนคล้ายๆที่ห้องพักด้านหลัง 우리 여기 이제 예배당은 큰데 이 숙소가 เพ 부족해가지고 ราะว่าอาคารเราใหญ่แต่ที่พักเราน้อย 그래서 여기다 좀 숙소를 지려고 하는. เราก็เลยอยากจะสร้างหอพักหรือเป็นที่พักนะครับ 좀 와서 이것 좀 하자고. ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวมาทำด้วยกัน 못 와요. แต่ว่ามาไม่ได้นะ 자기가 맡은 일이 있어가지고 เพราะว่าก็ 공사가 ยังมีงาน 있어가지고 ที่เขาต้องทำนะฮะสิ่งที่เขารับผิดชอบอยู่ 그걸 믿고 살으니까 แล้วก็ไปทางนั้นเรื่อยๆ คือเชื่อสิ่งนี้ 일은 เรื่อย 하는데 ๆงานก็ทำอยู่ 빚은 더 많아져요. แต่ปรากฏว่างานทำแต่ว่าหนี่ก็เพิ่มมากขึ้น 이거 ทุกวัน 이상하죠? อันนี้ก็แปลก 일은 열심히 하는데 งานก็ตั้งใจทำมากนะครับ 빚은 더 많아져요. แต่หนี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อย 왜 이런 현상이 ๆ 일어나겠어요? ทำไมมันจึงมีปรากฏการณ์นี้ 오른손을 믿고 살지. เพราะว่าใช้ชีวิตโดยเชื่อกำลังมือขวา 난 오른손이 있어도 ถึงแม้เราจะมีกำลังมีมือขวา 병신 맞습니다. แต่ใช่ถูกต้องแล้วเรามันพิการ 이렇게 말을 할 줄 알아야 จริงๆ 되는데 แล้วเราต้องยอมรับหรือว่าพูดอย่างนี้ได้ 이 지금 여기 이사야 44장 20절에서 เหมือนที่เขียนไว้ในอิสยาห์บทที่ 44
ข้อที่ 예, 44장 20ใน 20절. บทที่ยิสยาห์บทที่ 44 ข้อที่ 20 사람들이 무슨 말을 못 한다고요? ที่บอกว่าคนพูดอะไรไม่ 내 ได้นะครับ 오른손에 거짓 것밖에 없습니다. คนพูดไม่ได้ว่าในมือขวาของฉันน่ะมีแต่ความมุสา 이걸 말을 못 한다. พูดไม่ได้นั่นเอง 그게 무슨 말이냐면 แปลว่าอะไรครับ 내가 능력이 있는 것 같아 나를 믿고 คือ 살았는데 ดูเหมือนว่าฉันมีกำลังความสามารถใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในตัวเองมา 이게 거짓이었습니다. แต่ท้ายที่สุดนั้นเป็นมุสานี่ 내가 거짓된 것을 믿고 살았네. อ๋อนี่เราใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในสิ่งมุสานี่ 내가 하나님 믿고 살아야 되는데 อ๋อจริงๆ ฉันจะต้องใช้ชีวิตโดยเชื่อพระเจ้า 나를 นะ 믿고 살았네. แต่เราดันใช้ชีวิตโดยเชื่อตัวเองมานี่เอง 진짜 어리석구나. อ๋อนี่มันโง่เขลามากเลย 진짜 악했구나. อ๋อนี่เราชั่วร้ายมากเลย 뭐가 악해요? อะไรคือสิ่งที่ชั่วร้ายครับ 도둑질 안 하고 간음 안 하고 ไม่ขโมยไม่ลวงประเวณี 이렇게 착하게 살면서 ใช้ชีวิตเป็นคนดีอย่างนี้ 살면 살수록 แต่ยิ่งใช้ชีวิตแบบนั้นมากเท่า 자기를 믿는 마음이 กับ 커졌어요. ยิ่งมีใจที่เชื่อตัวเองมากขึ้น 이게 큰 아들이에요. นี่คือบุตรคนโต 우리 인간들도 คนเราเอง 일을 잘하고 돈이 많으면 บาง 많을수록 คนยิ่งทำงานเก่ง ยิ่งมีเงินเยอะเท่าไหร่ 자기를 믿는 마음이 커져요. ปัญหาคือยิ่งมีใจที่เชื่อในตัวเองมากขึ้นใหญ่ขึ้น 그게 거짓된 인생이에요. แล้วนั่นคือชีวิตที่เต็มไปด้วยความมุสา 근데 이걸 깨닫는 사람이 없다 이거예요. แต่ก็ไม่มีใครที่จะตระหนักรู้ใน 이걸 สิ่งนั้น 깨닫고 ถ้าหากว่าได้ตระหนักรู้ 하나님 앞에 정확히 얘기를 해야 되는데 แล้วก็ต้องพูดชัดเจน 자 지금 제가 무슨 얘기하다 여기까지 왔어요. ผมกำลังพูดเรื่องอะไรจนถึงตรงนี้ครับ 존이라는 사람이 คนที่ชื่อว่าจอห์น 진짜 지혜로웠다면 ถ้าหากว่าเขามีสติปัญญา 어떻게 엄마한테 말을 했어야 จริงๆ 돼? แล้วเขาควรจะพูดกับแม่ว่าอย่างไงครับ 엄마 แม่ 내가 한국 전쟁에 참전해 가지고 ฉันเนี่ยไปสู้รบร่วมรบในเกาหลี 전쟁터에 갔었는데 แล้วฉันน่ะต้องไปอยู่ในสนามรบ 거기서 지뢰를 밟았어요. แล้วฉันน่ะไปเหยียบกับระเบิดที่นั่น 그래서 내 눈, 다리, 손을 잃었어요. แล้วฉันก็เลยต้องสูญเสียทั้งแขนทั้งขาทั้งตาข้างหนึ่งไป 엄마 나 병신이에요. นะครับ ตอนนี้ผมพิการ 이런 나를 엄마 사랑해 줄 거죠? แล้วแม่เนี่ยจะรักคนอย่างผมที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ 그래. 난 네 다리가 되어 줄게. อ๋อใช่ลูก เดี๋ยวแม่จะเป็นสะพานให้ลู 네 ก 눈이 เอง 되어 줄게. เป็นขาให้ลูกเอง เป็น 네 손이 되어 มือ 줄게. เป็นตาให้ลูกเอง เป็นแขนให้ลูกเอง 이런 말을 믿었다면 ถ้าหากว่าเชื่อสิ่งที่เป็นอย่างนั้น สิ่งที่แม่เป็นอย่างนั้น 존이 죽었겠어요, 안 ถ้า 죽었어요? เชื่ออย่างนั้นเนี่ย จอห์นจะฆ่าตัวตายไหมครับ 다시 얘기해요. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 존이 왜 죽었어요? ถ้าอย่างนั้นจอห์นตายเพราะอะไรครับ 존이 왜 죽었어요? จอห์นตายเพราะอะไรนะครับ 누가 얘기할래 크게? มีใครจะช่วยตอบดังๆสักคนหนึ่งไหมครับ 엄마를 믿지 않았어요. เขาไม่ได้เชื่อแม่ใช่ไหมครับ 자, 첫 번째 질문할 때는 ตอนที่ผมถามตอนแรกสุดเลย 존이 왜 죽었냐? ผมถามว่าตายเพราะอะไร 소경이었다. ผมก็ได้บอกให้คำตอบว่าเป็นเพราะเขาตาบอด 또 두 번째는 อย่างที่สอง 병신이라는 말을 못했어요. ก็คือเขาพูดไม่ได้พูดกับแม่ไม่ได้ไม่ยอมพูดว่าตัวเองพิการ 또 세 번째는 อย่างที่สาม 엄마를 믿지 คื 못했네. อเพราะว่าเชื่อแม่ไม่ได้ 엄마를 믿었다면 ถ้าหากว่าเขาเชื่อแม่ได้ 엄마가 뭐라고 말했어요? แม่บอกว่ายังไงนะครับ 난 네 다리가 되어줄 거야. ลูกแม่คงจะเป็นขาให้ลูก 내가 네 눈이 되어줄게. คงจะเป็นตาให้ลูก 네 손이 คงจะ 되어줄게. เป็นแขนให้ลูก 이걸 믿었다면 ถ้าว่าเชื่ออย่างนั้น 존이 죽었어요, 안 죽었어요? จอห์นจะตายไหมครับ 안 죽었어요. ก็จะไม่ตาย 근데 존은 자기 생각을 믿었는 거예요. แต่จอห์นเนี่ยดันเชื่อความคิด 자기 생각을 가지고 어머니를 판단했는 거예요. แล้วก็ตัดสินคุณแม่ด้วยความคิดของตัวเอง 에이, 이런 나를
하루 이틀이나 돌봐주고 한 달은 1년은 도와줄 수 있겠지만 เฮ้ยเราที่เป็นอย่างนี้เนี่ยอาจจะช่วยเราสักวันสองวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีอาจจะพอได้ 근데 평생 그래 주겠나? แต่จะอยู่อย่างนี้ด้วยกันกับฉันทั้งชีวิตเหรอ 자기 생각을 믿었어요. ก็เชื่อความคิดของเขาครับ 자, 저는 오늘 더 얘기하고 싶은 게 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดต่อในวันนี้อีกนิดหนึ่งก็คือ 도둑질을 해야 하고 간음했다. บางคนขโมยล่วงประเวณี 내가 이렇게 악한 짓을 하고 사는데 เราทำสิ่งที่ชั่วร้ายแบบนี้ 하나님이 나를 복주겠나? ถ้าอย่างนั้นเราก็จะคิดแล้วว่า เอ๊ะแล้วอย่างนี้พระเจ้าจะอวยพรเราได้ไหมเนี่ย 하나님이 나를 พระ 사랑하겠나? เจ้าจะรักฉันไหมเนี่ย 여러분은 뭘 믿어요? พวกเราชอบเชื่อในทำนองไหน 탐디 다이디, ก็คือทำดีได้ดีนั่นเอง 탐추어 다이추어 ทำชั่วได้ชั่ว 그걸 믿어요. เราจะเชื่อในลักษณะนี้ครับ 내가 이렇게 악하게 ก็ 살았으니까 เราทำไม่ดีชั่วร้ายแบบนี้อย่างนี้ 하나님이 날 사랑하겠나? อ๋อพระเจ้าจะรักฉันเหรอ 이 생각을 믿어요. เราก็จะเชื่อความคิดอย่างนี้ 그렇죠? ใช่หรือเปล่าครับ 내가 간음했는데 เฮ้ยเราไปล่วงประเวณีมา 아 내가 애를 탱했는데 โอ้เราทำแท้งมาแบบนี้ 하나님이 날 พระเจ้า 사랑하겠나? จะรักเราเหรอ 에이 내가 이렇게 악하게 살았으니까 โอ้ยเราใช้ชีวิตมาชั่วร้ายแบบเนี้ 난 ย 지옥에 갈 거야. ฉันจะไปนรกแน่ๆเลย 이 생각을 믿어요. เขาก็จะเชื่อความคิดแบบนี้ 이게 누구예요? นั่นคืออะไร นั่นคือใคร 존이에요. นั่นก็คือจอห์น 존이 자기 생각을 믿었는 จอห์น 거예요. เขาเชื่อความคิดของตัวเอง 그리고 자살을 했어요. แล้วสุดท้ายก็มันก็ฆ่าตัวตายครับ 자, 진짜 더러운 것은 뭐냐면 สิ่งที่สกปรกมากๆจริงๆ คือ 간음하고 살인한 것도 더러운데 แน่นอนนะครับ การล่วงประเวณีการฆ่าคนมันก็เป็นสิ่งสกปรก 이런 나를 사랑하지 않을 거야. แต่การคิดว่าอ๋อคงไม่รักเราที่เป็นอย่างนี้ 이 생각을 믿는 거 เชื่อความคิดแบบนี้ 그게 더 더러워요. นั่นก็เป็นสิ่งสกปรกมากเช่นกัน 사람을 죽인 것보다도 นะมากยิ่งกว่าการฆ่าคน 내가 이렇게 악하게 살았으니까 เพราะเราใช้ชีวิตมาชั่วร้ายแบบนี้ 하나님이 나를 버릴 พระ 거야. เจ้าก็คงจะทิ้งฉันแหละ 나를 저주할 พระเจ้า 거야. คงจะสาปแช่งฉัน 그 생각을 믿고 ก็จะเชื่อความคิดแบบนี้ 두려워하는 거예요. แล้วก็ได้แต่กลัว 에이, 나는 죄인이야. อ๋อใช่เรามันเป็นคนบาป 나는 천국에 못 อ๋อ 가. ฉันเนี่ยมันคงไปสวรรค์ไม่ได้ 사람들은 그 생각을 믿는 คนก็จะ 거예요. เชื่อแต่ความคิดนั้น 자, 근데 자 오늘 제가 얘기를 더 하고 싶은 건 뭐냐면 แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดอีก 자 다시 누가복음에 갑시다. ลองดูในพระคำลูกาอีกรอบหนึ่งนะครับ 15장에서요. ลูกาบทที่ 자 여기 이런 말이 있어요. 15ในนี้เนี่ยจะมีบอกไว้อย่างนี้ครับ 14절, 15절, 16절, ข้อที่14ถึง16 17절까지 จนถึง 읽겠습니다. ข้อที่17แล้วกัน 다시 นะครับ 읽겠습니다. จะลองอ่านอีกรอบหนึ่ง เมื่อใช้ทรัพย์หมดแล้วก็เกิดกันอาหารยิ่งนักทั่วเมืองนั้น เขาจึงขัดสน เขาไปอาศัยอยู่กับชาวเมืองนั้นคนหนึ่ง และคนนั้นก็ใช้เขาไปเลี้ยงหมูที่ทุ่งนา เขาใครจะได้อิ่มท้องด้วยฝักถั่วที่หมูกินนั้น แต่ไม่มีใครให้อะไรเขากิน 자, 이 탕자가요. เอ่อ 무엇 때문에 집에 돌아갈 수 없었어요? คือลูกคนเล็กเนี่ยบุตรคนเล็กเนี่ยกลับไปที่บ้านของพ่อไม่ได้เพราะอะไรครับ 술 먹고 간음하고 재산을 다 탕진해 가지고 못 돌아간 것 같은데 ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยก็ไปผลาญทรัพย์โดยการไปหาผู้หญิงโดยการดื่มเหล้าสำเร็จเทเมา 내가 이렇게 더럽고 악하게 살았으니까 เขาคิดว่าอ๋อฉันใช้ชีวิตชั่วร้ายสกปรกแบบเนี้ย 이 모습 이대로 아버지 앞에 가면 ถ้าฉันกลับไปหาพ่อในสภาพแบบนี้อย่างนี้เลย 아버지가 나를 쫓아낼 พ่อ 거야. เนี่ยก็คงจะไล่ฉันแน่ 그렇게 자기 생각을 믿었어요. ๆเขาก็จะเชื่อความคิดของเขาแบบนี้ 쫀도 그랬어요. ซึ่งเหมือนจอห์นเลยครับ 내가 이 병신돈 몸을 가지고 엄마한테 가면 อ๋อถ้าหากว่าฉันกลับไปหาแม่ในสภาพร่างกายที่พิการแบบเนี้ย 엄마가 날 미워할 แม่ก็ 거야. คงจะเกลียดฉัน 그 생각을 믿어가지고 ก็จะเชื่อความคิดแบบนี้ครับ 자살했어요. แล้วก็ฆ่าตัวตาย 병신이었기 때문에 자살한 것도 아니에요.
คือไม่ใช่ฆ่าตัวตายเพราะว่าเขาเป็นพิการนะครับ 뭐 쥐레를 밟아가지고 병신이 돼서 그 쫀이 죽었습니까? ถามว่าเขาเนี่ยไปกับเหยียบกับระเบิดแล้วเขาเสียแขนขาเป็นคนพิการเนี่ยแล้วจอนตายหรือเปล่าครับ 아니에요. ไม่ได้ตาย 지금 여기 탕자도 그러는 거예요. ในนี้บุตรคนเล็กก็เหมือนกันครับ 내가 아버지 재산을 다 โอ้ 탕진하고 ยฉันผ่านเงินพ่อหมดเลย 간음하고 술 먹고 และยังใช้ชีวิตร่วมประเวณีเมา 이렇게 เหล้า 더럽게 살았는데 ใช้ชีวิตสกปรกแบบนี้มา 내가 아버지 앞에 가면 ถ้าว่าฉันกลับไปหาพ่อ 아버지가 날 미워할 거야. พ่อเนี่ยก็คงจะเกลียดฉั 그 น 생각을 믿어가지고 เขาก็เชื่อความคิดแบบนี้ครับ 어디로 간 거예요? จึงไปไหนครับ 돼지를 키우러 갔어요. จึงไปเลี้ยงหมูนั่นเอง 그것처럼 เช่นกัน 이 성경은 뭘 비유하는 พระ 거예요? คัมภีร์นี้กำลังอุปมาแสดงให้เห็นอะไร 내가 간음하고 도둑질하고 악하게 살았으니까 เราใช้ชีวิตมาขโมย หรือว่าล่วงประเวณีหรือใช้ชีวิตมาชั่วร้าย 하나님이 나를 미워할 거야. เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็จะต้องเกลียดเราแน่เลย 그 생각을 믿는 사람은 คนที่เชื่อความคิดนี้ 지금 뭐 하고 있는 거예요? เขากำลังทำอะไรอยู่ครับ 돼지 키우고 있어요. ก็เหมือนการเลี้ยงหมูอยู่นั่นเอง 여러분도 지금 에이 내가 이렇게 악하게 살았으니까 พวกคุณเองบางคนก็คิดว่าอ๋อเราใช้ชีวิตมาสกปรกชั่วร้ายแบบเนี้ย 난 지옥에 갈 อ๋อเราก็ 거야. คงต้องเป็นนรกแหละ 이 생각을 믿는다면 ก็เชื่ออย่างนี้ 그 사람은 뭐 하고 있는 คนคนนั้น 거예요? แปลว่าทำอะไรอยู่ 돼지를 키우고 있어. เขากำลังเลี้ยงหมูอยู่ครับ 돼지 키우면서 어떤 생각을 했어요? เลี้ยงหมูแล้วคิดยังไงครับ 야, 내가 돼지를 키워가지고 เอ้ยฉันจะเลี้ยงหมู 돈을 많이 벌으면 แล้วหาเงินเยอะ 그 돈으로 옷을 사 입고 ๆ และด้วยเงินนั้นเนี่ยฉันจะซื้อเสื้อผ้าใส่ 그리고 아버지 앞에 드릴 선물도 가지고 แล้วก็อาจจะไปหาของขวัญที่จะให้พ่อด้วย 그래야 아버지가 날 사랑하지. แล้วพ่อจะได้รักฉัน 그것처럼 เหมือนอย่างนั้นครับ 많은 사람들 어때요? คนมากมายเป็นยังไงครั 아, บ 내가 교회 다니기 전에 술 먹고 악하게 살았는데 อ๋อก่อนฉันจะมาโบสถ์เนี่ยฉันก็ดื่มเหล้าฉันไปใช้ชีวิตชั่วร้าย 근데 교회 나와가지고 แต่ตอนนี้ฉันมาโบสถ์แล้ว 나 이제 술 안 먹어. ฉันก็ไม่ได้ดื่มเหล้าแล้ว 나 마약도 안 해. ฉันไม่ได้เสพยาแล้ว 이렇게 착하게 살면 ก็คิดว่าถ้าใช้ชีวิตดีทำดีแบบนี้ 복 받을 것 같은 생각을 믿고 น่าจะได้รับพร 여전히 자기 힘을 믿고 세상을 사는 거예요. ก็เลยใช้ชีวิตโดยที่เชื่อกำลังของตัวเองอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม 차라리 탕자가 손발이라도 없었으면 ถ้าหากว่าบุตรคนเล็กไม่มีแขนไม่มีขา 돼지는 안 키웠을 텐데. ก็คงไม่ไปเลี้ยงหมูต่อแบบนั้น 손발이 없었다면 돼지 키우려고 하겠어요? ถ้าเขาไม่มีแขนไม่มีขาเขาจะคิดจะ돼지를 키우려고 하겠어요? เขาจะคิดจะไปเลี้ยงหมูไหมครับ 아니 블루왕이 지금 포크레인도 없고 아무것도 없다면 공사하려고 하겠어요? ลองคิดอย่างนี้ครับ สมมุติว่าเราไม่มีอะไรเลย ไม่มีความสามารถไม่มีอะไรเลยถ้าไม่มีเนี่ยเราจะไปคิดว่าไปทำงานอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ 블루왕이 이제 포크레인도 없고 집도 없고 돈도 없고 마누라도 없고 สมมุติว่าบุญเรืองเนี่ยไม่มีทั้งรถเหลือเลยภรรยาไม่อยู่แล้วก็ 이미 아무것도 없다면 ไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่มีอะไรเลย 손과 다리가 없는 것처럼 เหมือนคนไม่มีแขนขาเลยอะครับ 하나님을 의지하고 살겠던데 ถ้าอย่างนั้นก็ได้แต่ใช้ชีวิตพึ่งพาพระเจ้า 근데 뭐가 있어요? แต่มันมีอะไรอยู่ 그래도 힘이 있어. ก็ยังรู้สึกว่ามีกำลังอยู่ 아니, 그래도 포크레인도 있고 แล้วก็มีรถเครนมีรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ 차도 있고 มีรถ 힘도 ยนต์มีพลังอยู่พอสมควร 에이 내가 뭐 꺼이시라도 하지만 ถ้าไม่มีอะไรก็อย่างน้อยไปก่ออิฐละกันอะไรอย่างนี้ก็ยังได้ 손과 발이만 있으니까 คือยังคงมีแขนมีขามีอะไรอยู่ 그걸 믿고 살고 싶은 거예요. เราก็เลยใช้ชีวิตโดยที่รู้สึกอยากพึ่งสิ่งนั้น 근데 손도 다리도 아무것도 없다면 แต่ถ้าไม่มีแขนไม่มีขาไม่มีอะไรแล้ว 하나님을 의지하고 ถ้า 살겠죠. อย่างนั้นคนเราคงได้แต่ต้องพึ่งพระเจ้าอย่างเดียว 지금 탕자도 그래요. เหมือนกันบุตรคนเล็กก็เป็นอย่างนั้นค 다 รับ 탕진했으면서 บุตรคนเล็กเนี่ยเขาผลาญหมดแล้วนะครับ 근데 여전히 แต่ว่าก็ยัง 손 다리가 있으니까 ก็ยังมีแขนมีขา 돼지를 키우고 있었어요. ก็เลยยังคงไปต่อไปเลี้ยงหมู 자 여기서 중요한 거 뭐냐면 สิ่งสำคัญจากตรงนี้ก็คือ 그래도 나는 돼지라도 키울 수 있어. เฮ้ยแต่อย่างน้อยฉันก็เลี้ยงหมูนะ 그 생각이 ความคิดนั้น 그를
굶어 죽게 นั่น 했습니다. แหละที่ทำให้เขาต้องอดตายอยู่ 그거라도 없었으면 ถ้าไม่มีสิ่งนั้น 빨리 아버지 집에 돌아왔을 텐데 ก็คงจะรีบกลับมาหาพ่อโดยเร็ว 뭘 믿고 지금 탕자가 아버지 집에 돌아가지 แต่ 않습니까? เพราะอะไรเพราะเชื่ออะไรลูกคนเล็กจึงไม่ยอมกลับไปที่บ้านของพ่อสักทีครับ 지금 손도 있고 발도 เพ 있고 ราะตอนนี้มันมีแขนมีขามีอะไรอยู่ 일을 좀 ยังคง 하니까 รู้สึกว่ายังทำงานได้อยู่ 안 돌아오는 거예요. เขาจึงไม่กลับครับ 야, 저 사람들이 자기 힘 믿고 세상을 살지. อ๋อคนใช้ชีวิตโดยที่เชื่อกำลังของตัวเอง 차라리 다리, 손, 발이 다 없다면 ถ้าไม่มีแขนไม่มีขาอะไรเลยสักอย่าง 아버지 앞으로 하나님 앞으로 돌아올 텐데 ก็คงจะทำให้เขากลับมาหาพ่อกลับมาหาพระเจ้า 손, 발 의지하면서 แต่ว่าคนเรากับพึ่งพาแขนขากำลัง 자, ของตัว 오늘 เอง 여기 17절을 다시 한번 읽겠습니다. เราลองดูในข้อที่ 17 ตรงนี้อีกรอบ 언제 탕자가 아버지 집으로 돌아갑니까? เราจะเห็นว่าบุตรคนเล็กกลับไปที่บ้านของพ่อตอนไหนครับ 나는 여기서 줄여 죽는구나. 마지막 부분이 그랬어요. ส่วนสุดท้ายในข้อที่ 17 บอกว่าส่วนเราจะมาตายเสียที่นี่เพราะอดอาหาร 뭐가 줄여 죽게 했어요? อะไรที่ทำให้เขาต้องอดตายแบบนี้ค 손과 รับ 발이 있으니까 เพราะแขนและขา 그걸 믿고 집으로 안 돌아가는 ก็เขามี 거예요. แขนและขาเขาเชื่อในสิ่งนั้นเขาก็เลยไม่กลับบ้านสักทีเขาทำอยู่อย่างนั้น 우리 인간들도 그래요. คนเราก็เหมือนกันครับ 자기가 능력 있다고 เพราะ 믿으니까 เชื่อว่าตัวเองนั้นมีกำลังความสามารถ 그걸 믿고 ก็จะเชื่อในสิ่งนั้นครับ 안 돌아가는데 แล้วก็ไม่ยอม 진짜 지혜로운 사람은 กลับไป แต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาจริง 내 오른손이 있지만 ๆอ๋อแม้ฉันจะมีมือขวา 아무 능력이 แต่ 없습니다. ฉันไม่ได้มีกำลังอะไร 없는 거와 같습니다. ไม่ต่างจากไม่มีเลย 이렇게 말하고 ถ้าเขาพูดอย่างนี้ 하나님 앞에 가야 되는데 ก็น่าจะก้าวออกไปหาพระเจ้าแบบนั้นได้ 이렇게 안 가는 거예요. แต่เขาไม่ยอมไป 자, 하나님 앞 돌아가면 เมื่อกลับไปหาพระเจ้า 저는 오늘 이걸 얘기하고 싶어요. ผมอยากจะบอกอย่างนี้ในวัน 물론 นี้ 존 엄마는 แน่นอนว่าคุณแม่ของจอห์น 존의 눈, 존의 손, 다리가 못 될 수도 있어요. อาจจะไม่สามารถเป็นแขนเป็นขาเป็นตาให้จอห์นได้จริง ๆ ก็ได้ไม่รู้นะครับ 근데 แต่ว่า 하나님은 แต่ถ้าเป็นพระเจ้าล่ะครับ 우리 다리가 되어 주겠어요? 안 คิด 돼요? ว่าพระเจ้าจะเป็นขาให้เราได้ไหมครับ 하나님은 우리 눈이 되어 พระ 주겠어요? เจ้า 안 จะเป็น 돼요? ตาให้เราได้ไหมครับ 근데 이거 믿습니까? แต่ปัญหาคือเราเชื่อ 사람들이 이거 안 믿어요. คนมากมายไม่เชื่อ 에이, 내가 돈 없는데 คนก็จะคิดเราไม่มีเงินนะ 내가 일해야지. เราก็ต้องไปทำงานอย่างนี้ 일해야 돈 형님. 벌어서 먹고 살지. ทำงานหาเงินต้องอยู่กินด้วยเงินด้วยกำลัง 하나님이 날 돌봐주겠나? ไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้าจะมาดูแลฉันเหรอ 왜 그런 말을 하는 줄 ทำไม 알아요? จึงพูดอย่างนั้นรู้ไหมครับ 아직도 손발이 있기 때문에 เพ 그래요. ราะคิดว่ายังมีแขนมีขา 이미 탕자는 아버지 집을 떠나서 탕진을 했을 때 ที่จริงแล้วตอนที่บุตรคนเล็กเขาออกจากบ้านของพ่อ แล้วได้ไปผลาญทรัพย์ของพ่อทั้งหมด 13절에서 이미 망했어요. จริงๆแล้วเขาชีวิตของเขาพังแล้วก็ล้มเหลวตั้งแต่ข้อที่ 13 แล้ว 허랑방탕하여 그 재산을 다 ที่บอก 허비했어요. ว่าเขาได้ผลาญทรัพย์ของตนที่นั่นด้วยการเป็นนักเลงทั้งหมดครับ 그때 아버지 집에 돌아와야 ที่จริง 되는데 แล้วตั้งแต่ตอนนั้นเขาหันกลับมาที่พ่อบ้านของพ่อได้ตั้งนานแล้ว 왜 안 แต่ 돌아왔어요? ทำไมจึงยังไม่กลับ 손발이 เพราะ 있어가지고 ว่าเขายังมีแขนมีขา 그래도 돼지는 키우겠지. เพราะเขายังรู้สึกว่าอย่างน้อยก็คงไปเลี้ยงหมูได้แหละ 내가 돼지보다는 나. ฉันก็ยังดีกว่าหมูละกัน 그렇게 생각했는데 คิดมาอย่างนี้ตลอด 근데 살다가 แล้ว 보니까 พออยู่เรื่อย 뭘 깨달았어요? ๆ ก็ได้รู้สิ่งหนึ่งครับ 내가 돼지보다 못하는구나. เรามันแย่ยิ่งกว่า 내가 뭐니? 돼지보다 더 더럽구나. เรานี่มันสกปรกยิ่งกว่าหมูนี่ 내가 나를 믿는 마음 จิตใจที่เชื่อในตัวเอง 이게 돼지보다 더 더럽구나. มันเป็นจิตใจที่สกปรกยิ่งกว่าหมูนี่เอง 탕자는 이걸 깨달았어요. คนเล็กได้เข้าใจได้ตระหนักรู้ในสิ่งนี้ครับ 근데 큰아들은 แต่ถ้าเป็นลูกคนโต 그걸 못 깨닫는 거예요. ก็ไม่เข้าใจ 여전히 손과 발을 믿는 거예요. ก็ยังคงเชื่อในแขนและขาอยู่เหมือนเดิมอยู่อย่างนั้น 그래서 내가 아버지의 명령을 어기지 않는 사람으로 자기를 믿는 거예요. แล้วก็เชื่อตัวเองเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ผิดคำสั่งของพ่อไม่เคยผิดคำบัญชาเลย 그것이
아버지가 준비한 송아지도 못 먹어요. ซึ่งนั่นแหละที่ทำให้เขาไม่ได้กินเนื้อวัวที่พ่อเตรียมไว้ 자, 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่ง 자기 힘을 믿고 자기 능력을 믿고 사는 사람들은 คนที่ใช้ชีวิตโดยเชื่อในกำลังของตัวเอง ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกำลังนั้น 돼지는 키우는 것에 불과해요. ไม่ต่างจากคนที่ใช้ชีวิตโดยเลี้ยงสุกรนั่นเอง 이걸 깨닫는 사람이 몇 명이 จะมี 있냐면 สักกี่คนที่จะเข้าใจในสิ่งนี้ครับ 자기가 병신처럼 살면서 ทั้งที่ตัวเองใช้ชีวิตเป็นคนพิการ 병신이라고 말을 안 해요. ไม่ยอมรับหรือพูดว่าตัวเองเป็นพิการ 아, 진짜 쪼니 엄마한테 나는 병신이 됐습니다라고 말을 해야 되는데 ที่จริงจอห์นก็น่าจะไปพูดกับแม่ตรงๆบอกว่าอ๋อแม่ผมเนี่ยกลายเป็นพิการแล้ว 그 체면 자존심 แต่ด้วยศักดิ์ศรีแล้วก็มีคนหน้า 자기 ตา 생각을 믿는 마음이요. ใจที่เชื่อใน 그 ตัวเอ 말을 ง 못하게 했어요. มันทำให้เขาพูดสิ่งนั้นออกมาไม่ 왜 ได้ 탕자도 아버지 집에 빨리 못 돌아갔습니까? ทำไมบุตรคนเล็กจึงกลับไปหาพ่อโดยเร็วไม่ได้ 뭐가 그렇게 못 돌아가게 했어요? อะไรที่ขัดขวางทำให้ไปหาพระเจ้าโดยเร็วไม่ได้ 자기 오른손 오른발을 믿는 믿음이 못 돌아가게 하는 거예요. ก็คือใจของเขาที่เชื่อและพึ่งพาแขนขากำลังของตัวเองทำให้ไปไม่ได้ 우리 인간도 그래요. มนุษย์เราก็เป็นอย่างนั้น 자기를 믿는 이 마음 ใจที่เชื่อในตัวเอง 이것이 하나님 앞에 못 돌아가게 하는 거라. สิ่งนี้ครับมันทำให้เรากลับไปหาพระเจ้าไม่ได้ 그게 제일 더러운 거예요. ซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่สกปรก 도둑질하고 ที่ 간음하고 살인한 것보다도 สกปรกยิ่งกว่าการขโมยการฆ่าคนการล่วงประเวณี 난 도둑질 안 했어요. อ๋อฉันไม่ได้ขโม 나 ย 간음 안 อ๋อฉันไม่ 했어요. ได้ล่วงประเวณี 그렇게 하고 자기를 믿는 마음. แล้วพูดอย่างนี้เสร็จแล้วก็ได้แต่เชื่อตัวเองอยู่ 그게 큰아들이에요. นั่นก็คือบุตรคนโต 자기가 명령을 안 어겼으니까 จะไม่ได้ผิดคำสั่ง 아버지가 나를 축복할 거야. พ่อคงจะอวยพรฉัน 그건 진짜 더럽고 악한 건데 นั่นคือสิ่งที่สกปรกและชั่วร้ายมากครับ 그걸 못 깨달았어요. แต่ก็ไม่ได้ตระหนักเข้าใจถึงสิ่งนี้ 자, 오늘 뭘 더 우리는 알 수 있느냐면 วันนี้สิ่งที่เราสามารถรู้ได้ก็คือ 탕자는 이제 아버지 집에 돌아갔는데 เมื่อบุตรคนเล็กกลับไปที่บ้านของพ่อ 아버지 집에 돌아가니까 아버지가 멀리서 탕자를 보고 ตั้งแต่ตอนที่เดินทางกลับแต่แล้วยังอยู่แต่ไกลครับ 아버지가 너무 기뻐가지고 พอเห็นแล้วก็ดีใจมาก 확 달려와가지고 แล้วก็รีบวิ่งออกไป 껴안고 กอดคอเขา 너무 기뻤어요. แล้วก็ดีใจมาก 야 빨리 집으로 가자. เรารีบไปที่บ้านกันเถอะ 집에 도착해가지고 พอไปถึงที่บ้าน 종들을 불렀어요. เรียกพวกคนใช้มา 야 우리 아들이 돌아왔다. เฮ้ยลูกของเราเนี่ยกลับมาแล้ว 빨리 송아지 잡아. ไปรีบฆ่าวัวมา 그리고 예쁜 옷, 멋있는 옷 빨리 가져와. แล้วก็ไปเอาเสื้อผ้าสวยๆดีๆมา 야 신발도 가져오고. เอารองเท้ามาให้ด้วยนะ 여기 가락지도 가져오고. แล้วก็เอาแหวนมาด้วย 자, 아버지가 언제 가장 기뻤을까? คุณพ่อเนี่ยดีใจมากที่สุดเมื่อไหร่ 아버지가 잡아 놓은 아니 준비해 놓은 소를 막 먹는 거예요. คือตอนที่ไปนั่งกินเนื้อวัวที่พ่อทำเตรียมเอาไว้ให้กินเต็มที่เลย 아빠 맛있어. 아 고마워요. พ่ออร่อยมากเลยขอบคุณมากครับพ่อ 아빠가 준비한 옷을 입으면서 ได้ใส่เสื้อที่พ่อเตรียมไว้ให้ 아빠 옷 너무 멋있어요. แล้วพ่อเสื้อผ้าที่พ่อให้ดีมากเท่มากเลย 그러면 기뻐하는 거예요. แล้วก็ดีใจด้วยสิ่งเหล่านี้นั่นเอง 자, 저는 무슨 얘기하고 있어요? ผมกำลังพูดเรื่องอะไรครับ 아버지가 언제 가장 기뻤어요? คุณพ่อเนี่ยดีใจที่สุดเมื่อไหร่ 아버지가 준비한 걸 맛있게 먹는 거라. เมื่อตอนที่คนเราเนี่ยกินในสิ่งที่พ่อเตรียมไว้ให้เขากินเนี่ยอย่างอร่อย 아버지가 준비한 옷을 막 기쁘게 막 감사하며 입고 막 좋아하는 거예요. ได้ใส่เสื้อผ้าที่พ่อเตรียมเอาไว้ แล้วก็ดีใจชอบใจมาก 그때 ตอนนั้นครับ 아버지는 무척 기뻤어요. บุตรคนเล็กเนี่ยก็ดีใจมาก 자, 그것처럼 ๆเ
เช่นเดียวกัน 하나님은 언제 우리를 보고 기뻐하겠습니까? พระเจ้าเนี่ยนะครับมองเราเมื่อไหร่ตอนไหนแล้วดีใจ 하나님이 준비한 말씀을 우리가 먹을 때 เมื่อตอนที่เราได้กินพระคำที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เรา 언제 우리를 보고 기뻐하겠어요? เมื่อไหร่ครับที่เห็นเราแล้วดีใจ 하나님이 준비한 옷을 입을 때 เมื่อตอนที่ใส่เสื้อที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เรา 하나님이 무척 기뻐하는 ตอนนั้นพ 거예요. ระเจ้าดีใจมากๆครับ 자, 성경은 뭐라고 말했어요? พระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับ 자, 오늘 성경 하나 เรา 보겠습니다. จะลองดูพระคัมภีร์อีกนิดหนึ่งนะครับ 고린도 아니 히브리서 9장 ฮีบรูบทที่9นะครับ 12절 보겠습니다. ฮีบรูบทที่9ข้อที่12พระองค์เสด็จเข้าไปในวิสุทธิสถานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และพระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไป แต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไป และทรงสำเร็จการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ 여기서 송아지는 ในนี้พูดถึงวัว 죄를 사하는 제물이에요. ลูกวัวเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเครื่องบูชาไถ่บาปครับ 한 사람이 죄를 졌을 때 เมื่อตอนที่มีใครคนหนึ่งทำบา 또 ป 백성들이 죄를 졌을 เมื่อ 때 ตอนที่มีประชากรทำ 제사장이 บาป 죄를 졌을 หรือ 때 ตอนที่ปุโรหิตทำบาป 양이나 염소나 소를 잡아가지고 พวกเขาเนี่ยก็จะเอาแกะหรือแพะหรือวัว 그 피를 มาเชือดมาฆ่าเสร็จ 제단에 뿌리고 제단 뿔에 이렇게 칠하고 แล้วเอาเลือดนั้นเนี่ยไปทาที่พวกเขาเรียกแท่นบูชาเชิงงอนอะไรพวกเนี้ยนะครับ 그러면 죄가 사해지는 แล้ว 거예요. มันจะเป็นวิธีการลบล้างบาป 죄의 ตอนนั้น 싹은 사망이니까 เนื่องจากค่าจ้างของความบาปคือความตาย 백성의 죄 때문에 송아지가 죽은 거예요. วัวลูกวัวเนี่ยจึงได้ตายเพราะความบาปของประชาชน 그래서 백성의 죄가 사해지는 거예요. และประชาชนจึงได้รับการลบล้างความบาปทั้งหม 근데 ด 우리 죄를 위해서는 เพื่อความบาปของพวกเราล่ะ 누가 죽었어야 돼? มีใครที่ตายแทนครับ 예수님이 죽는 거예요. ก็คือพระเยซูนั่นเอง 탕자가 집에 돌아왔을 때 คนง่ายๆครับ ตอนที่ลูกคนเล็กกลับมาที่บ้าน 송아지가 죽었어요. แล้วมีลูกวัวตาย 누구를 기쁘게 해줬어요? ทำให้ใครดีใจมีความสุขครับ 아들을 기쁘게 해줬어요. ทำให้ลูกก็มีความสุขด้วย 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 우리 죄 때문에 เนื่องจากความบาปของเรา 예수님이 죽었어요. พระเยซูก็ตายครับ 내가 죽어야 될 죽음을 ความบาปซึ่งเราต้องตาย 예수님이 대신 죽었어요. ก็เป็นพระเยซูที่ตายแทน 그러면서 이 성경은 뭐라고 และพระ 말했냐면 คัมภีร์บอกว่ายังไงครับ 오직 자기 피로 그랬어요. บอกว่าโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ครับ 이게 예수님의 피로 영원한 속죄를 이뤘대요. บอกว่าพระองค์ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไปทรงสำเร็จการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ 내 죄를 영원히 대신 갚아 주었대요. คือได้จ่ายค่าความบาปให้แทนเราเนี่ยตลอดไปคือนิรันดร์ 내가 죽어야 될 죽음 예수님이 대신 죽어가지고 ความตายที่เราจะต้องเจอเราต้องตายแต่พระเยซูได้ตายแทน 죄값을 갚아줬어요. และจ่ายค่าความบาปให้เราครับ 영원히 ตลอดไป 내일 모레 어쨌든- 주일 지도 죄에 대한 죄도 ไม่ว่าจะเป็นบาปของวันนี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนทั้งหมด 죽을 때까지 내가 전- 짓는 모든 죄 จนวันตายครับบาปทั้งหมดที่เราจะทำยังไม่เกิ 그걸 ด 위해서 ขึ้น 예수님이 내 대신 죽으셔가지고 พระเยซูก็ได้มาตายแทนพวกเราเพื่อสิ่งนั้นด้วย 죄를 빚을 다 갚아주는 거예요. ก็ได้ให้ได้ปลดหนี้แห่งความบาปของเราทั้งหมดให้ครับ 이 성경에 그렇게 기록. พระคัมภีร์เนี่ยกำลังบอกอย่างนี้ 자 아들이 탕자가 집에 돌아와가지고 เมื่อตอนที่บุตรคนเล็กคือกลับมาที่บ้าน 맛있게 먹을 때 แล้วกำลังนั่งกินข้าวอย่างอร่อย 아빠가 얼마나 기뻤겠어요. ตอนนั้นคุณพ่อจะรู้สึกดีใจขนาดไหน 그것처럼 เช่นกันครับ 오늘 우리는 ในวันนี้พวกเรา 이 말씀을 12절 이 말씀을 พระคำข้อที่12นี้ 기쁨으로 내 마음에 받아들이면 เมื่อตอนที่เรารับพระคำข้อนี้
เข้ามาด้วยความยินดี 우리 ความ 죄가 ดีใจ 다 사라지는 บาปของ 거예요. เราทั้งหมดเนี่ยมันจะเริ่มถูกลบล้างหายไปทั้งหมดครับ 나도 그러면 거룩해졌습니다. ถ้าอย่างนั้นผมก็บริสุทธิ์แล้วครับ 내 죄가 다 사해졌습니다. บาปของผมได้ถูกลบล้างหมดแล้วครับ 감사합니다. ขอบคุณครับ 그러면 하나님이 무척 기뻐하는 거예요. แล้วตอนนั้นเนี่ยครับพระเจ้าก็จะดีใจมากๆครับ 이 말씀을 내 마음에 그대로 받아들이는 거. เมื่อตอนที่ได้รับพระคำนั้นเข้ามาในใจของเรา 존이 엄마 말을 그대로 믿었다면 เหมือนกับจอห์นครับถ้าหากว่าเขาเชื่อในคำของแม่ 야 쪼나 너는 왜 너라고 말하지 않았어? จอห์นทำไมไม่บอกว่านั่นคือลูก 내가 네 손이 되어주고 눈이 되어주고 발이 되어줄 텐데 ถ้ารู้อย่างนี้แม่ก็คงจะเป็นแขนเป็นขาเป็นตาข้างหนึ่งให้ลูก 쪼네 엄마도 이렇게 말하는데 ขนาดแม่ของจอห์นยังพูดอย่างนี้ 예수님 우리에게 뭐라고 ดังนั้นพระเยซูจะบอกกับเราว่าอะไรครับ 나는 네 다리가 되어줬어 ฉันเป็นขาให้กับเธอ 네 손이 되었어 ฉันเป็นแขนให้ 네 กับเธ 눈이 อ 되었어 ฉันเป็นตาให้กับเธอ 너 나만 믿으면 เธอเพียงแค่เชื่อฉันเท่านั้น 넌 지옥에 안 เธอ 가. ไม่เป็นนรกนะ 쫀도 그랬으면 얼마나 เหมือน 좋았을까. ถ้าว่าจอห์นเป็นอย่างนั้นด้วยก็คงจะดีมาก 엄마 말을 그대로 믿었다면 คือถ้าเชื่อในสิ่งที่แม่พูดตามนั้น 쫀이 안 죽었을 텐데. จอห์นก็คงจะไม่ตาย 그것처럼 เช่นกันครับ 오늘 여러분은 이 말씀을 그대로 믿으면 ในวันนี้ถ้าหากว่าเราเชื่อตามที่พระคำนี้บอกตามนั้นเลย 천국에 갑니다. ก็จะได้เข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ครับ 여러분은 거룩한 เพ 사람이다. ราะว่าเราเป็นคนที่บริสุทธิ์ครับ 자, 여기 성경에 뭐라고 ใน 그랬어요? พระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับ 10장 ใน 14절에 บทที่10ข้อที่14 저가 한 제물로 거룩한 자들을 영원히 온전케 했느니라. โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียวพระองค์ก็ได้ทรงกระทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการทรงชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูรณ์เป็นนิจ 우리를 영원히 거룩해 하겠대. คือบอกว่าจะทำให้เราสมบูรณ์เป็นชนชอบธรรมเป็นนิจนั่นเอง 예수님이 제물이 돼가지고 ด้วยพระเยซูเป็นผู้เสียสละเป็นเครื่องบู 예수님이 ชา 송아지처럼 돼가지고 คือเป็นเหมือนอย่างลูกวัวนั่นเอง 송아지가 죽어가지고 เหมือนลูกวัวที่ 황자가 돌아왔을 때 막 기쁘게 먹었잖아요. ลูกวัวที่ตายเสร็จแล้วเมื่อบุตรคนเล็กกลับมาก็ได้เชือดมันแล้วกินอย่างอร่อย 자 다시 얘기합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 탕자가 아버지를 기쁘게 하려고 옷을 사와가지고 아버지가 탕자에게 받았던 옷을 보고 아버지가 기뻤어요? คิดว่าถ้าลูกคนเล็กเขาหาเงินได้แล้วไปซื้อเสื้อผ้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่แล้วกลับไปหาพ่อจะดีใจเพราะว่าใส่เสื้อสวยๆมาอะไรอย่างนี้ดีๆมาหรอกค 야 รับ 우리 아들이 나한테 이런 좋은 옷을 사줬어. โอ้ขอบคุณลูกมากเลยลูกเอาซื้อเสื้อผ้าดีๆมาให้ฉัน 그거 입고 막 동네 다니면서 막 기뻐했습니까? แล้วก็เดินรอบหมู่บ้านดีใจใส่เสื้อตัวนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ 아버지는 그렇게 안 했어. ไม่พ่อไม่ได้ทำอย่างนั้นเลย 아버지는 뭘 보고 기뻤어요? พ่อเนี่ยเห็นอะไรแล้วดีใจครับ 막 집에 와서 막 먹는 거예요. โอ้ลูกกลับมาแล้วก็กินตาม 그걸 ที่ให้ 보면서 พ่อให้ 기뻤던 거예요. แล้วพ่อก็ดีใจมาก 그것처럼 ๆ เช่นกันเลยครับ 하나님은 우리를 보고 뭘 보고 기뻐하겠습니까? พระเจ้าเนี่ยเห็นอะไรจากเราแล้วดีใจค 우리가 รับ 도둑질 안 하고 가남 안 하고 이렇게 착하게 살면 하나님이 기뻐합니까? คิดว่าถ้าว่าเราไม่รวมพวกนี้ไม่ขโมยใช้ชีวิตเป็นคนดี พระเจ้าก็จะดีใจ 아니에요. เปล่าครับ 하나님 말씀을 그대로 먹는 거. ตอนที่กินพระคำของพระเจ้า 이 말씀을 그대로 ตอน 믿으면 ที่เชื่อตามพระคำของพระเจ้า 하나님은 기뻐하는 ตอนนั้นพระ 거라. เจ้าดีใจครับ 다시 말합니다. พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 존이 엄마 집에 돌아와가지고 เมื่อตอนที่จอห์นกลับมาที่บ้านของแม่ 엄마가 다리가 되어주고 손이 되고 눈이 되어줘가지고 ตอนนั้นแม่เนี่ยเป็นแขนเป็นขาเป็นมือเป็นตาให้กับเขา 행복하게 살 수 있었는데 เขาก็คงจะใช้ชีวิตที่มีความสุขได้อยู่ 왜 존은 자살을 แต่ 죽었습니까? สุดท้ายจอห์นได้ฆ่าตัวตายเพราะอะไรครับ 자기 생각을 믿고 เพราะว่าเชื่อความคิดของตัวเอง 엄마 마음을 한 번도 본 적이 없어요. แต่ไม่เคยได้เห็นจิตใจของแม่เลยสักครั้งเดียว 소경이었어요. นั่นคือคนตาบอดครับ 엄마를 믿었다면 ถ้าหากว่าเขาเชื่อแม่ 안 죽을 텐데 เขาก็คงจะไม่ตาย 사단에게 속아가지고 แต่เป็นเพราะเขาถูกมารหลอกครับ 그렇게
헛된 인생을 살았어요. เขาจึงใช้ได้ใช้ชีวิตที่ศูนย์เปล่าประโยชน์มา 우리 인간들도 이렇게 사는 사람이 너무나 ซึ่งม 많아요. นุษย์เราเนี่ยก็มีคนที่ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่เยอะมากๆเลยครับ 여러분은 오늘 이 제가 마지막으로 얘기하는 히브리 3장 아니 9장 12절 말씀 그대로를 여러분은 마음으로 믿는다면 ถ้าว่าพวกคุณเชื่อเหมือนอย่างที่ฮีบรูบทที่ 9 ข้อที่ 12 เขียนไว้ ถ้าเชื่อตามนั้นตรงๆเลยเนี่ย 하나님은 무척 기뻐합니다. พระเจ้าเนี่ยนะครับดีใจมากๆครับ 아버지가 탕자가 돌아왔을 때 เมื่อตอนที่บุตรคนเล็กกลับมาที่บ้าน 거지 옷을 입고 คุณพ่อเนี่ยก็เห็นเขาที่ใส่เสื้อสกปรกเสื้อขอทาน 그래도 그게 문제가 안 됐어요. ก็ไม่เห็นเป็นปัญหา 왜? เพราะอะไรครับ 아빠가 준비한 옷이 เพราะ 있으니까 มันมีเสื้อที่พ่อเตรียมไว้ 우리가 더러운 옷을 입고 하나님 앞에 가도 ต่อให้เราใส่เสื้อผ้าที่สกปรกไปหาพระเจ้า 그게 문제가 안 돼요. มันไม่ใช่ปัญหาเลย 하나님이 준비한 옷이 เพราะ 있어요. มันมีเสื้อที่พระเจ้าเตรียมไว้ 우리가 입고 갔던 옷 다 สุดท้าย 벗겨버리고 ยังไงเสื้อผ้าที่เราเตรียมเราใส่มาเนี่ย 하나님이 ก็ถอด 준비한 ออกหม 옷을 ด 입혀줘요. แล้วต้องใส่เสื้อที่พระเจ้าเตรียมไว้ครับ 어떤 옷? เสื้อผ้าแบบไหน 너 거룩하다. เธอบริสุทธิ์ 왜 우리가 거룩해졌어요? เราบริสุทธิ์ได้ยังไง 예수님이 내 대신 피를 흘려서 เพราะว่า 죽었으니까 พ่อเนี่ยเพราะว่าพระเยซูเนี่ยได้ทรงหลั่งเลือดสิ้นพระชนแทนความบาปของเรานั่นเอ 내 ง 죄를 갚아줘가지고 ได้จ่ายค่าความบาปให้กับเรา 하나님이 나한테 거룩하다고 말하니까 พระเจ้าเนี่ยบอกกับฉันว่าฉันเนี่ยบริสุทธิ์ 내가 그 말을 믿고 ฉันก็เชื่อคำนั้น 거룩해지는 거예요. แล้วก็บริสุทธิ์ครับ 아, 쫀도 엄마 말을 믿었다면 อ๋อถ้าหากว่าจอห์นตอนนั้นเชื่อ 아, ในสิ่งที่ 내가 แม่พู 네 ด 다리가 되어줄 거야. ถ้ารู้ว่าแม่บอกว่าอ๋อจะเป็นขาให้กับลูก 그 말을 좀 들을 수 ถ้าหาก 있었다면 ว่าเขาสามารถฟังสิ่งนี้ได้ 안 죽었을 텐데 ก็คงจะไม่ตาย 그 말을 못 듣고 แต่ว่าไม่ได้ยินสิ่ง 사단이 하는 말만 믿었어요. เชื่อเพียงแค่คำที่มาสตานพูด 여러분도 그래요. เช่นเดียวกับพวกเรา 여러분 생각만 믿지 พวกเราก็จะเชื่อแต่ความคิดของเรา 하나님 말씀을 들어본 적이 ก็ 없으니까 ไม่ยอมไม่เคยได้ฟังพระคำของพระ 아 เจ้า 내가 간음하고 살인하고 도둑질하고 이렇게 악한 짓을 ก็ 했으니까 คิดว่าอ๋อฉันใช้ชีวิตโดยที่ล่วงโดยดีฆ่าคนทำอะไรไม่ดีแบบนี้ 하나님이 나를 지옥에 보낼 พระ 거야. เจ้าก็คงจะให้ฉันเป็นนรกแหละ 그것은 사단이 가르친 거예요. นั่นเป็นสิ่งที่มาสตานสอนครับ 하나님은 우리에게 뭐라고 합니까? พระเจ้าเลยครับบอกกับเราว่า 네 죄 때문에 เพราะความบาปผิดของเธ 내 อ 아들 예수님을 세상에 보냈어. เราจึงส่งลูกของเรามาบนโลกนี้ 네가 คือพระ 죽어야 เย 될 ซู 죽을 예수님이 대신 죽게 และความ 했어. ตายที่เธอต้องตายเนี่ยฉันให้พระเยซูตาย 그래서 แทน 넌 의로와. เพราะฉะนั้นเธอก็เป็นคนชอบธรรม 너 거룩해. เธอเนี่ยเป็นคนที่บริสุทธิ์ 이걸 그대로 믿으면 ถ้าเชื่ออย่างนั้น 하나님은 기쁜 거예요. ก็จะทำให้พระเจ้าเนี่ยดีใจมาก 하나님은 우리에게 어떤 옳은 행위를 요구한 건 없어요. ๆ พระเจ้าเนี่ยนะครับไม่ได้ต้องการอะไรที่เป็นการประพฤติดีๆ อะไรดีๆ สิ่งดีๆจากเรา 여러분이 오늘 이런 말씀을 그대로 마음에 믿고 เพียงแค่เมื่อตอนที่เราเชื่อพระคำที่เราได้ฟังในวันนี้เข้ามาในใจของเรา 기쁘게 살면 되는 แล้ 거예요. วใช้ชีวิตโดยมีความชื่นชมยินดีมีความสุข 오늘 여기까지 วันนี้ 하겠습니다. เท่านี้ครับ 기도 한번 อ 드리겠습니다. ธิษฐานร่วมกันนะครับ 하나님 우리가 이 큰아들처럼 살 때가 많습니다. เจ้าครับบ่อยครั้งที่พวกเราใช้ชีวิตเหมือนบุตรคนโต 명을 어기지 않으면 축복해 줄 것처럼 생각을 ก็ 믿었습니다. เชื่อในความคิดว่าถ้าหากว่าไม่ละเมิดคำสั่งของพ่อก็จะได้รับพร 그게 사단이 인간을 속이는 겁니다. แต่นั่นคือสิ่งที่มาสตาร์หลอกมนุษย์เรา 그러나 탕자는 더러운 모습 그대로 갔는데 ตัวลูกคนบุตรคนเล็กเองเขาไปหาพ่อในสภาพที่สกปรกตามนั้นเลย 아버지가 너무 기뻐했습니다. ตอนนั้นพ่อกับดีใจมาก 아버지가 준비한 것을 먹고 잊고 살았습니다. ๆที่ผ่านมาก็ใช้ชีวิตโดยลืมในสิ่งที่พ่อเตรียมไว้สูญเสียสิ่งนั้นไป 아버지가 아들이 돌아와서 맛있게 먹는 장면을 보면 얼마나 행복했겠습니까? เมื่อตอนที่คุณพ่อเห็นลูกที่กลับมาแล้วกินอย่างอร่อยจะรู้สึกมีความสุขมากขนาดไหน 하나님도 ครับ 그렇습니다. พระเจ้าก็เช่นเดียวกัน 우리가 하나님 말씀을 믿고 행복하게 사는 모습을 보고 하나님도 기쁩니다.
เมื่อตอนที่เราฟังพระคำแล้วก็เชื่อในพระคำของพระเจ้ากินอาหารนี้ ตอนนั้นพระเจ้าเห็นภาพนี้แล้วก็ดีใจ 이게 성경의 비밀입니다. ซึ่งนี่ก็คือเคล็ดลับในพระคัมภีร์ 이걸 우리가 깨달을 수 있다면 ถ้าว่าพวกเราสามารถที่จะตระหนักได้เข้าใจได้ตระหนักรู้ในสิ่ง 그 นี้ได้ 사람은 가장 지혜로운 คน 사람입니다. คนนั้นคือคนที่มีสติปัญญามากที่สุดครับ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ขอบคุณ 감사합니다. ที่พระองค์ทรงให้พระคำกับเราในวันนี้ด้วยครับ 예수님의 이름으로 อธิษ 기도했습니다. ฐานในพระนามพระเยซู 아. อาเมน